สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับทางช่องวัน31กับผมทินโชค กมลกิจนะครับคุณผู้ชมติดตามกระแสการเมืองแน่นอนนะฮะวันนี้เปิดภาพกว้างมาเมื่อสักครู่นี้ดอลลี่อย่างสวยงามนะครับ3ท่านที่นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับจากพรรคประชาธิปัตย์ต้องบอกว่าเป็นพรรคที่ตอนนี้ก็ต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับเป็นสถาบันพรรคการเมืองของประเทศไทยที่มีมาอย่างยาวนานแต่พักหลังคุณผู้ชมได้ติดตามนะฮะโดยเฉพาะคอการเมืองก็จะทราบว่าตกต่ำลงเรื่อยๆจนมีคำว่าจะสูญพันธุ์หรือเปล่านี่คือวิกฤตหนักของพรรคประชาธิปัตย์และเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย the last dance หรือเปล่าในการเพื่อที่จะกอบกู้พรรคกลับมาโดยการกลับมาของท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้และเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้อนรับท่านก่อนเลยนะครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับส่วนอีก2ท่านนะครับหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงฮะคืออย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถ้ามองไปนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นพรรคที่มีแต่คนอายุมากนะฮะแล้วก็มีแต่อาวุโสนะครับเก๋าทางการเมืองการที่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมพรรคเป็นการรีแบรนดิ้งหรือเปล่าหรือจะเป็นแค่วอลเปเปอร์จำคำนี้ได้ไหมครับคุณสิริโชคโสภาอ่ะคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านแรกนะฮะผู้สมัครสสกทมเขต4พรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณพงศกรขวัญหมื่นคุณเอิร์ธนะครับสวัสดีนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับผู้สมัครสสกทมเขต2พรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันดรเจษฎาเลิศธนสารนะฮะหรือคุณจำครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเป็นวอลเปเปอร์ไหมฮะเอาแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมเลยฮะไม่เป็นหรอกครับผมก็ต้องเอาคนรุ่นราวคราวเดียวกับผมตอนผมลงครั้งแรกนะอ๋อโอเคผมกำลังดูรุ่นราวคราวเดียวกับผมโอเคตอนผมลงครั้งแรกเข้ามาเรื่องจริงเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่มาได้ยาวนานเนี่ยถ้าไม่สร้างคนใหม่อยู่ไม่ได้หรอกครับนึกภาพสิครับถ้าวันนี้ผู้ก่อตั้งพรรคเมื่อ 2489 ไม่สร้างคนใหม่เลยมันจะมีประชาธิปัตย์วันนี้ได้ยังไงเพียงแต่ว่าพอพรรคมันมีอายุมากขึ้นการเอาคนใหม่เข้ามาก็อาจจะไม่ง่ายนักนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครมีอยู่ยุคนึงเนี่ยเราชนะเกือบทุกเขตเลือกตั้งคนมาทำหน้าที่เป็นสสก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับเขามีความประสงค์ยังมีเรี่ยวมีแรงจะลงสมัครต่อมันก็ไม่ค่อยมีช่องให้คนเข้ามานะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปก็เป็นธรรมชาติของทุกองค์กรมันก็จะมีจังหวะเวลาที่จะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ที่คุณกินบอกว่ามันวิกฤตจะสูญพันธุ์หรืออะไรไหมมันก็เลยกลายเป็นโอกาสที่พรรคจะได้มีการปรับครั้งใหญ่นะครับซึ่งผมเริ่มต้นตั้งแต่การจัดกรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันนะครับที่สามารถนำคนใหม่คนหน้าใหม่นะครับคนรุ่นใหม่เข้ามาเสริมกำลังอย่างชัดเจนนะครับสมัยก่อนนี่กว่าคนที่เป็นสมาชิกพรรคจะขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคได้เนี่ยผมไม่รู้ต้องรอนานเท่าไหร่นะแต่ครั้งนี้มีคนที่เพิ่งสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกตัดสินใจมาร่วมอุดมการณ์กับพวกเราครั้งนี้นะครับรวมทั้งตัวผมซึ่งกลับเข้ามาสมัครสมาชิกเนี่ยสามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งเหล่านี้ได้นะครับก็เป็นโอกาสดังนั้นพอมาถึงเรื่องของสสนะครับผมเข้ามาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วล่ะสสสภาชุดที่แล้วประชาธิปัตย์บอกมี25เนี่ยเตรียมย้ายออกเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับจริงๆก็ไปตกลงกันเรียบร้อยแล้วล่ะว่าจะย้ายนะครับก็เป็นโอกาสบอกถ้าอย่างนั้นเราก็สร้างคนใหม่นะครับแล้วเราก็ได้ตัดสินใจออกการรณรงค์บอกสสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะซึ่งตอนแรกก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อนะว่าออกมานี่เหมือนเป็นกิมมิคจะพยายามรีแบรนด์หรืออะไรดึงคนรุ่นใหม่ๆแต่ลองไปถามสิครับหลายคนที่ได้ลงสมัครในที่สุดเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้คิดมาก่อนนะได้ยินเสียงผมเนี่ยทางโทรทัศน์ทางวิทยุแล้วก็บอกลองดูเขียนใบสมัครเข้ามาเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ที่เข้ามารอบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าสสกทม33เขตเนี่ยมีคนแสดงความประสงค์จะมาลงสมัครเยอะที่สุดเท่าที่ผมจำความได้นะตั้งแต่อยู่ประชาธิปัตย์มาต้องมีการอะไรนะให้อัดคลิปเสียงคนละ1 นาทีว่าทำไมถึงมาสมัครเสร็จแล้วเราก็ไปจัดกิจกรรมเป็นให้แสดงวิสัยทัศน์สุ่มจับคำถามว่าPM 2.5 คุณตอบได้ไหมนะปัญหาผู้สูงวัยตอบได้ไหมแล้วก็มีคณะกรรมการสรรหาสัมภาษณ์กลั่นกรองกันมาจนจบลงที่33ผู้สมัครซึ่งส่วนใหญ่ก็เลยกลายเป็นคนใหม่คนรุ่นใหม่นะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยอันที่1ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของสภาพ
องค์กรหรือพรรคที่เป็นอยู่ โอเค สองถ้าบอกว่ามาเป็นวอลเปเปอร์หรืออะไร มันไม่เคยมีนะครับในประชาธิปัตย์เพราะว่าที่ผมพูดว่ารุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยวันที่ผมเดินเข้ามาผมอายุ 27 นะครับ เวลาประชุมพรรคนี่ผมก็เถียงกับหัวหน้าพรรคนะครับ แล้วตอนผมเป็นหัวหน้าพรรคก็ชดใช้กรรมถูกเด็กใหม่เถียงชี้หน้าถกเถียงได้นี่คือประชาธิปัตย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แสดงว่าคุณอภิสิทธิ์พร้อมที่จะมีคนเถียงด้วย ต้องพร้อมอยู่แล้วครับ งั้นนี่คือในมุมของหัวหน้าพักนะฮะ อันนี้คุณเอิร์ธกับ อย่า คุ ง ณ น้อย จัง อย่างน้อยไม่เถียงก็ต้องถก เพราะเราคือถกไม่เถียง จะเป็นอย่างนั้นไหมฮะ คุณคิดว่าคุณเข้าไปแล้วทำงานจริง ๆ แล้วจริงๆจังๆคุณทำมาพักหนึ่งแล้วถูกต้องไหมฮะแต่หมายถึงว่าถ้าทำจริง ๆ จังๆแล้วคุณคิดว่าคนรุ่นใหม่จะมีปากมีเสียงในพักนี้จริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่เพียงภาพประกอบ เป็นพร็อพสุดท้ายสุดนโยบายหรือว่าการบังคับบัญชามันจะมาจากคนที่อยู่เบื้องหลังบ้างแหละผู้อาวุโสบ้างแหละ ครับอย่างนี้เราจะไม่มองถึงอนาคตก่อน เรามองถึงอดีตที่ผ่านมา เราเห็นได้เลยว่าสสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะเนี่ยสิ่งนี้อาจจะดูว่าเป็นสิ่งใหม่หรือเปล่า แต่ความจริงมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อกี้พูดถึงท่านอภิสิทธิ์แล้วก่อนหน้านี้เราเคยมีคนที่ชื่อว่านายชวนหลีกภัย ครับ นายชวนหลีกภัยเนี่ยเดินมาสมัครพักไม่รู้จักส่งคนไปสืบประวัติไม่รู้จักอายุน่าจะใกล้เคียงกับผมตอนนั้นก็ประมาณ 30 นิดๆแล้วก็ท่านก็ สรุปเรารุ่นเดียวกันหมดนะ ตอนสมัครตอนแรกใช่ไหมรุ่นเดียว ใช่แล้วท่านก็มาลงสมัครรับเลือกตั้งที่ตรังจากปราศัยไม่มีใครรู้จัก จนวันสุดท้ายคนมารอดูปราศัย และท่านก็เติบโตมาในพรรคประชาธิปัตย์ได้ตลอด ทีเนี้ยผมอยากจะเน้นนิดเดียวว่าความจริงเนี่ยการเป็นคนรุ่นใหม่มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ใช่เหตุผลที่พรรคประชาธิปัตย์ควรจะเติบโตด้วย แต่มันควรจะเป็นพรรคที่ให้โอกาสกับคนทุกคน ซึ่งผมก็คิดว่าพรรคประชาธิปัตย์ความเป็นสถาบันทางการเมืองเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมศรัทธา และมันคือความที่คนธรรมดาอย่างผม หรือแม้กระทั่งคนธรรมดาหลายๆคนเนี่ยจะสามารถที่จะแสดงนโยบาย แสดงวิสัยทัศน์ และทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงได้ โดยไม่มีใครมาสั่ง นี่คือเหตุผลครับที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคที่ให้ความสำคัญกับโอกาสให้ทุกคนจริง ๆ นี่คือเหตุผลที่ผมเข้าพรรคเลยฮะ คุณจำนะครับ ครับผมขอเสริมที่พี่เอิร์ธพูดเมื่อกี้นิดนึงเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่นะครับ คือการเป็นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญในเรื่องของอายุหรือการที่เรา 27 30 อะไรอย่างนี้ครับที่เข้ามาตอนแรกไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญแต่เป็นเรื่องของ mindset มากกว่าครับว่าเรามีความทะเยอทะยานที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงไหมมีความกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆไหมมีอุดมการณ์ที่ตรงกับพรรคประชาธิปัตย์ไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญครับในการเข้ามาทำหน้าที่มีบทบาทในพรรคส่วนในที่ถามว่าจะมาเป็น wallpaper ให้กับพรรคไหมอันนี้ผมพูดได้ชัดเจนครับว่าในพรรคเองมีกระบวนการการมีส่วนร่วมครับผมจะยกตัวอย่างก่อนหน้านี้คือเรื่องของการทำนโยบายใช่ไหมครับ ครับ อันนี้พรรคก็มีเปิดโอกาสให้เสนอความคิดเห็นมีการรับฟังมีการไตร่ตรองและสุดท้ายก็มีการตัดสินใจ โอเค อันนี้ทุกคนมีการมีส่วนร่วมได้ครับ ที่เล่าให้ฟังเลยนะ ผมก็เพิ่งไปเดินหาเสียงกับเขาเพชรบุรีซอย 5 ซอย 7 ซอย 7 ครับ ยังไงฮะ ระหว่างเดินอยู่เนี่ยเขาเนี่ยแหละมาสะกิดผม ว่า บอกท่านครับ ครับ ผมไปเยี่ยมชุมชนมาไปพบ อืม ปัญหาหลายอย่างมาขอเสนอได้ไหมแล้วก็เสนอเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับผู้สูงวัยนะครับคือนี่คือการทำงานของเรานะครับเพราะเราถือว่าเราอยู่กันแบบนี้ ฮะ นะครับมาอยู่กันด้วยการร่วมกันในทางความคิดในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง นะครับงั้นผมขออนุญาตไปที่โพลนิดนึงนะครับ กระแสของพรรคประชาธิปัตย์คุณผู้ชมครับ และกระแสของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในภาคใต้ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่ามาแรงจนนิดาโพลนะบอกว่าคะแนนทิ้งห่างเนี่ยคู่แข่งแบบขาดลอยนะฮะ เดี๋ยวทีมงานถ้ามีอินโฟกราฟิกขึ้นมาได้นะฮะ ซึ่งจากการสำรวจความคิดเห็นของชาวสงขลานะ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ถามถึงบุคคลที่จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ตอนที่เขาทำโพลนี่นะฮะ ก็พบว่าอันดับ40.67 ก็คือ 40.67% เนี่ยระบุว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์รองลงมาอันดับ 2 24.18 นะฮะบอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นะอันดับ 3 คือ 12.56%นะฮะบอกว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคือพรรคภูมิใจไทย แล้วก็อันดับ 4 11.43 บอกว่าคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิคือพรรคประชาชน และอันดับ 5 นะฮะคือพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์จากพรรคเศรษฐกิจนะฮะก็คืออยู่ที่ 2.16%มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะชาวใต้เขาหายโกรธพรรคประชาธิปัตย์แล้วใช่ไหมตัวเลขถึงออกมาเป็นอย่างนี้ นี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นิดาโพลคืออาจารย์สุวิชาเป้าอารีใช่หรือไม่
อาจารย์สุวิชาเคยมาในรายการถกไม่เถียงแล้วท่านพูดชัดเจนว่าท่านน่ะฮาร์ดคอร์พรรคประชาธิปัตย์เลือดกรีดออกมาเป็นสีฟ้าประชาธิปัตย์โพลออกมาเป็นอย่างนี้ หลายคนก็สงสัยมันจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าทำไมมาแรงขนาดนี้คุณผู้ชมผมขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบกันครับสักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับ สนับสนุนโดย ยาท่าตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิสเลต กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับ 3 ท่านนะฮะท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับคุณพงศกรขวัญเมืองแล้วก็แน่นอนฮะดรเจษฎาเลิศธนสารนะครับคุณผู้ชมจากพรรคประชาธิปัตย์ทวนกันสั้นๆนิดเดียวนะฮะที่ผมบอกว่านิดาโพลเขาทำโพลไปเมื่อวันที่ 20-25 ธันวาคมนะครับก็คะแนนของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนำโด่งขึ้นมา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทิ้งห่างจากคู่แข่งนี่ต้องเท่าตัวเลยนะฮะคราวนี้นักวิเคราะห์การเมืองหลายท่านก็บอกว่านี่คือความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อตัวคุณอภิสิทธิ์เอง เฉพาะเจาะจงคนเดียวไม่ได้การันตีว่าสสเขตจะได้ ไม่น่าจะใช่นะครับ ผมอ่านจากผลการสำรวจเนี่ยเขามีถามไปถึงเรื่องของการเลือกสสบัญชีรายชื่อ เลือกสสเขตดูจะเผลอๆคะแนนดีกว่าตัวผมอีกนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าในฐานะที่ทำงานการเมืองมายาวนานเนี่ยในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยความผูกพันระหว่างพี่น้องชาวใต้กับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีสูงมาก เพราะว่าพี่น้องคนใต้เนี่ยให้การสนับสนุนเราท่วมท้นในการเลือกตั้งหลายครั้งมากนะครับสัดส่วนคะแนนเนี่ยเคยพุ่งขึ้นไปถึงประมาณ170 180นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามีใจให้กันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการเลือกตั้งอาจจะ1 ครั้ง 2 ครั้งที่ผ่านมานะครับพี่น้องคนใต้อาจจะมองว่ามันมีทางเลือกอื่นหรืออาจจะมองว่ายังไม่ค่อยถูกใจพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกับที่เคยถูกใจก็ปันใจไปให้กับพรรคการเมืองอื่นพอสมควรนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้สิ่งที่เราสัมผัสก็คือความผูกพันเดิมๆน่ะมันกลับมานะครับมันกลับมาด้วยความเชื่อมั่นว่าแนวทางทางการเมืองที่เราประกาศในขณะนี้มันคือแนวทางที่เขาเคยศรัทธาในอดีตนะครับแล้วก็เมื่อไปคิดถึงผลงานหลายเรื่องที่เราเคยทำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคายางหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเราไว้ใจได้นะครับเพราะฉะนั้นจากความผูกพันตรงนี้จากสิ่งที่เราได้เข้าไปพบปะกับเขาโดยเฉพาะที่สงขลาเนี่ยพอช่วงที่เกิดอุทกภัยภัยพิบัติเนี่ยนะครับคนของประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณจุรีคุณสิงโตเนี่ยก็ทุ่มเทจนเป็นที่ประจักษ์กับพี่น้องประชาชนก็มีส่วนช่วยอย่างมากนะครับจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าก่อนมานี่ก็เดินพบปะพี่น้องประชาชนในกรุงเทพนะครับก็จะมีประโยคนึงจริงๆจนช่วงสิ้นปีผมก็เขียนขอบคุณไว้ใน Facebook ว่าที่ซาบซึ้งใจอย่างหนึ่งก็คือคนที่เดินเข้ามาแล้วบอกว่าดีใจที่คุณกลับมาก็แสดงว่าหลายคนเนี่ยความผูกพันเนี่ยยังมีอยู่แต่อาจจะมองว่าครั้งที่แล้วหรือครั้งก่อนหน้ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจนะครับก็อาจจะปันใจทดลองไปเลือกคนอื่นแต่มีคนจำนวนไม่น้อยที่บอกว่าครั้งนี้กลับมามีความมั่นใจก็กลับมามันก็เป็นจุดที่ทำให้การสำรวจในภาคใต้เนี่ยทำให้คะแนนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนั่นคือความผูกพันที่คุณอภิสิทธิ์กำลังจะบอกว่ามันกลับมาสำหรับตัวคุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับแต่ความผูกพันตรงนี้จากภาคใต้มันจะแผ่มาถึงกรุงเทพมหานครมาถึง2ท่านนี้หรือเปล่ามาถึงพรรคประชาธิปัตย์ในกรุงเทพไหมถ้าเราดูโพลช่วงแรกนะครับช่วงแรกจะเห็นได้เลยว่าคะแนนนิยมของหัวหน้าเนี่ยจะสูงกว่าคะแนนนิยมของพรรคซึ่งตรงนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญคือคนจะเลือกเพราะหัวหน้าแต่วันนี้ครับเราเริ่มเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเริ่มมีคะแนนนิยมที่สูงขึ้นจนบางครั้งอาจจะสูงกว่าหัวหน้าอย่างที่ภาคใต้เนี่ยเพราะเท่าที่ผมจำได้42กับ45แต่หัวหน้าอยู่ที่40ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้หัวหน้าได้เรียกศรัทธาของพรรคได้กลับมาแล้วแต่โจทย์ใหญ่ที่สำคัญนั่นก็คือว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ศรัทธานี้คงอยู่กับพรรคซึ่งไม่ใช่แค่หัวหน้าพรรคต่อไปดังนั้นเนี่ยกลับมาที่กรุงเทพครับถ้าความศรัทธาของพรรคเนี่ยสามารถกลับมาได้ภาคใต้เนี่ยเราคิดว่า9 สัปดาห์เองนะครับจากพรรคอยู่โพลหน้า2กลับมาอยู่ที่1ตอนนี้ทำไงที่จะทำให้ความศรัทธาโดยเฉพาะคนกรุงเทพที่เคยมั่นใจในพรรคประชาธิปัตย์กลับมาตัวนี้ก็เป็นโจทย์ครับที่ผมคิดว่าในอนาคตถ้าเกิดเราสื่อสารได้ชัดเจนทั้งในเรื่องของอุดมการณ์เรื่องของหลักการที่พรรคประชาธิปัตย์เชื่อมาโดยตลอดเนี่ยก็จะสามารถเรียกศรัทธาได้แต่สิ่งเหล่านี้ก็ต้องยอมรับว่าในข้อเท็จจริงวันนี้ต้องมีผู้นำที่เขามั่นใจ
และเขาเชื่อมั่น ดังนั้นวันนี้คนที่จะทำได้ดีที่สุดคือหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์ฮะ คุณจำครับการที่เป็นนักวิชาการหรือว่าการที่มีการศึกษาสูงๆคือทำอะไรมาที่เกี่ยวกับวิชาการ ครับ นะครับลงมาเล่นการเมืองตรงนี้ หลายคนบอกว่าทฤษฎีมันได้ ครับ แต่ปฏิบัติมันจะไหวหรือเปล่า อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับว่าการความรู้ทางวิชาการหรือการความรู้ทางด้านวิจัยไม่ได้สำคัญสักขนาดนั้นในการมาทำการเมือง คือต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาการทำการเมืองแบบไม่มีความรู้ประกอบ หรือไม่มีวิชาการหรือว่าหลักความคิดประกอบ ก็ทำให้ประเทศไทยพลาดโอกาสไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน การที่เรามีวิชาการเข้ามาใช่ไหมครับ คือเป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญที่จะแปลงความรู้สึกหรือปัญหาของประชาชนเข้าไปให้ในสภาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อันนี้คือความคิดของผมที่การที่นำวิชาการมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาของพื้นที่ แต่นอกจากนั้นผมไม่ได้มีแค่ความรู้ทางวิชาการอย่างเดียว ผมเคยทำงานเป็นคณะทำงานของท่านรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ท่านสาธิตปิ ปิ ตุ ตุ เต เต ชะ ชะใช่ครับ แล้วในช่วงเวลานั้นผมเคยลงไปพบปะกับพี่น้องประชาชนได้ทั้งทั่วทุกภูมิภาคนะครับทั้งประเทศ ผมเคยเห็นการบริหารราชการระบบราชการอย่างโปร่งใสอย่างซื่อสัตย์สุจริตจริง ๆ ผมได้ซึมซับความคิดทางอุดมการณ์ทางการเมืองของจากท่านสาธิตมา ก็ทำให้ผมคิดว่าผมมีความพร้อมในการทำงานในการทำต่อได้แบบ seamless ครับ และถ้าสมมุติเกิดนโยบายที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณคิดแนวคิดของคนรุ่นใหม่เจนใหม่นะท่านอภิสิทธิ์เจนใหม่แล้วมันอาจจะขัดกับคนเจนก่อน ครับ ถูกต้องไหมครับคุณจะยังยืนอยู่จุดยืนของตัวเอง หรือว่ายอมถอยในจุดยืนของตัวเอง เพื่อให้สิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยมันอาจจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งเพื่อที่จะเดินหน้าต่อ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการพูดคุยกันโดยหลักการครับ ทุกอย่างต้องยึดตามหลักการ ถ้าเกิดเราคิดว่าคนก่อนคิดอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ประเทศไทยก็จะเดินต่อไปไม่ได้ อันนี้คือความเห็นของผม จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่มันต้องมาคุยกัน ใช่ นะครับแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่สมมุติว่าเขาเสนอมา ผมไม่เห็นด้วยแล้วเขาจะมาบอกว่าคุณเก่าคุณผิด หรือผมไม่บอกคุณไม่มีประสบการณ์คุณผิด มันไม่ใช่ มันต้องมาดูว่าข้อเสนอทางนี้แนวคิดทางนี้เหตุและผลมันคืออะไร และสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นความลงตัวของพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ ก็คือความพร้อมของคนเดิมอย่างผมเนี่ยกำลังเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มาเสนอมุมมองใหม่ ครับ ๆ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็แบ่งปันประสบการณ์ที่ผ่านมา ครับ เพื่อให้เขามองเห็นว่าข้อเสนอของเขาบางครั้งอาจจะใช่ แต่บางครั้งอาจจะต้องปรับ โอเค เพราะมันมีประสบการณ์ที่เคยผ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้มานะครับแต่อยากจะบอกอย่างนี้ครับเมื่อกี้เป็นห่วงนิดนึงนะครับว่าถ้าเรามองว่าวิชาการก็ใช้ในทางการเมืองไม่ได้นะครับผมก็เคยได้ยินว่าอุดมการณ์มันก็ใช้งานทางการเมืองไม่ได้ สุดท้ายประเทศเราเป็นยังไงอะครับพอคิดอย่างนั้น จริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมว่ามี2กระแสที่เกิดขึ้น คือ 1นะครับมีภาคธุรกิจเอกชน มีภาควิชาการเยอะมากที่บอกว่าเฮ้ยพอแล้วมั้งกับการเสนอนโยบายแบบลดแลกแจกแถมแบบไม่มีเหตุมีผลนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเลือกตั้ง2-3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแข่งกันตัวเลขค่าแรงขั้นต่ำเที่ยวนี้หายไปเยอะถูกไหมครับ ครับ เพราะอะไรครับสังคมเริ่มตกผลึกว่าต้องอยู่กับความเป็นจริง ต้องอยู่กับหลักวิชา ครับ นะครับบางพรรคการเมืองเคยเสนอตัวเลขอย่างนี้ วันนี้ยังไม่กล้าเสนอสิ่งที่เคยเสนอเมื่อ4 ปีที่แล้วเลย หรือ2 ปีที่แล้วเลย มันสะท้อนอะไรครับแบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่าจากเดิมเนี่ยเราไปคิดว่าเรื่องการเมืองกับเรื่องของหลักการวิชาการเหตุและผลมันแยกออกจากกันได้ เอาเข้าจริงมันแยกไม่ได้หรอก และสังคมตอนนี้ผมว่าเริ่มตกผลึกเริ่มเรียนรู้แล้วว่า ไปเชื่อสิ่งที่มันไม่มีหลัก ไปเชื่อสิ่งที่มันไม่มีเหตุผล ครับ ไปเชื่อสิ่งที่ไม่อิงกับหลักวิชาการเนี่ยมันเชื่อไม่ได้ นั่นกระแสที่1นะ ฮะ กระแสที่2ก็คือว่าจากเดิมที่บอกอุดมการณ์ก็ใช้ไม่ได้ ซื่อสัตย์ก็กินไม่ได้ วันนี้ทุกคนเริ่มตกผลึกบอกบ้านเมืองมันกำลังจะเดินไปไม่ได้ เพราะทุกคนคิดว่าเรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญ ทุกคนไปยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันทุกคนไปยอมรับจนกระทั่งที่เรากลัวกันหมดเรื่องทุนเทานะครับผมว่าการเลือกตั้งเดือนหน้าเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่ทำให้เราต้องกลับมาดูว่าการเมืองเราเติบโต การเมืองเรามีวุฒิภาวะตกผลึกมากขึ้นแล้วว่า ต่อไปนี้สิ่งที่เราเคยอาจจะมองข้ามไป เพราะมองการเมืองเป็นเรื่องของการเอาชนะค้าคานกันตรงนั้นตรงนี้ แล้วสุดท้ายบ้านเมืองเดินวนอยู่ ในที่สุดประชาชนเริ่มบอกว่าเขาเริ่ม
สัมผัสด้วยตัวเองแล้วว่าปล่อยให้บ้านเมืองเดินแบบนี้ไม่ได้ นี่จะเป็นที่มาที่ท่านประกาศชัดเจนว่าจะไม่ร่วมกับพรรคกล้าทำ เป็นเรื่องที่ถูกถามวันนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจร่วมไม่ร่วม ซึ่งผมก็บอกว่าผมคงไม่สามารถไปสรุปกล่าวหาใครได้ แต่สิ่งที่ผมเห็นจากประวัติในอดีตเรื่องคดีความ ครับ จากบทบาทที่ อ่ะ เกิดขึ้น อ่ะ ในเหตุการณ์สำคัญนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคคลที่ถูกต่างชาติ ครับ สงสัยอยู่ว่าไม่เป็นสแกมเมอร์ก็ฟอกเงินเนี่ยผมว่ามันเพียงพอสำหรับผมที่จะตัดสินใจบอกว่าเขาจะผิดจะถูกหรือไม่เนี่ยแต่เขายังไม่ควรที่จะอยู่ในอำนาจ เพราะถ้ายังมีเครื่องหมายคำถามในเรื่องเหล่านี้ ครับ เราจะมั่นใจไม่ได้เลยนะครับว่าเราจะปราบสแกมเมอร์ปราบทุนเทาได้ โอเค พอดีเรามีเสียงคุณธรรมนัสตอบในประเด็นที่ท่านอภิสิทธิ์พูดนะฟังครับ การที่คุณเปิดตัวทุกครั้งเนี่ยครับเปิดตัวไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคนั้นกับคนนั้นกับคนนี้ท้ายสุดคุณก็ไม่รักษาคำพูดตัวเองท้ายสุดต้องลาออกครั้งแล้วครั้งเล่าจากการเป็นผู้นำของแต่ละพรรคเลยครับดังนั้นการที่มีผู้นำบางพรรคประกาศไม่เอาพรรคกล้าทำบ้างมารยาทการเมืองเขาไม่ทำกันนะเวลาจะเลือกตั้งทีคุณหล่อพูดจาหล่อพูดจาเพราะแต่ผลงานเคยทำอะไรให้กับชาติบ้านเมืองบ้างในฐานะที่เป็นผู้นำประเทศนะ อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมท่านแน่นอนอันนี้คือ direct to ท่านอภิสิทธิ์เลยนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะแต่ว่า เมื่อกี้ผมก็ยังไม่ทันเอ่ยชื่อคุณธรรมนัฐเลย ก็ไม่รู้เหมือน กัน ไม่ได้เอ่ยกันไปไม่ได้เอ่ยกันมานะครับ แต่รู้สึกมันร้อนรนเหลือเกินนะตรงนี้นะแต่ก่อนที่จะไปฟังท่านอภิสิทธิ์พูดกับ reaction ของคุณธรรมนัฐเนี่ยคุณเอิร์ธมีอะไรจะเสริมตรงนี้รู้สึกเห็นอยากจะพูดอะไร คือประเด็นที่คุณธรรมนัฐพูดเนี่ยผมก็ยอมรับนะครับว่ามีหลายคนที่ยังสงสัยว่าหลังจากเลือกตั้งเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์จะรักษาสัจจะไหมซึ่งท่านอภิสิทธิ์เนี่ยรักษาสัจจะมาตลอดทั้งชีวิต และทุกคนก็เห็นว่าถ้าเกิดมีอะไรท่านก็ต้องรับผิดชอบ แต่วันนี้ครับในการที่ประชุมผู้บริหารผมก็พูดในที่ประชุมผู้บริหารเลยว่าวันนี้ทุกคนมั่นใจว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรักษาสัจจะแต่ทำยังไงที่ให้พรรครักษาสัจจะท่านต้องเป็นหัวหน้าหลังจากเลือกตั้ง เพื่อทำให้พรรครักษาสัจจะเพื่อที่จะไม่มีเหตุการณ์แบบที่ท่านผู้กองพูดนะครับว่าหลังจากนั้นก็จะลาออกและพรรคก็จะไปร่วมรัฐบาล ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นมติพรรคและผมก็บอกเลยว่าพรรควันนี้จะต้องทำเรื่องของการรักษาสัจจะวาจาให้ได้นี่คือสิ่งที่สำคัญ นั่นหมายความว่าจะไม่มีการลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่ มติพรรคไม่ให้ครับ คืออย่างนี้ครับ ถูกต้องไหมฮะ เมื่อสักครู่เนี่ยผมว่าคำพูดก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะ ไม่ตรงตรงไหนยังไงฮะ บอกว่าผมไม่รักษาสัจจะผมเนี่ยแหละรักษาสัจจะนะครับและผมพร้อมที่จะต้องสละตำแหน่งทางการเมือง ถ้าผมผิดคำพูดหรือถ้าผมผิดหลักการนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวผม แต่ท่านมาตั้งคำถาม เพราะว่าพรรคเนี่ยมีการตัดสินใจเข้าไป ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยตัดตอนประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคือผมลาออกจากหัวหน้าพรรคเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ผมลาออกจากหัวหน้าพรรคเพราะพรรคเนี่ยแพ้การเลือกตั้งจากเดิมมีสสตั้ง150กว่าคนลงมาเหลือเท่าไหร่50-60ผมบอกคนเป็นหัวหน้าไม่รับผิดชอบได้ยังไง ผมก็ลาออก เมื่อผมลาออกพรรคมีประเด็นว่าต้องตัดสินใจจะไปร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ไหมผมก็พูดในพรรคเพราะที่ประชุมพรรคเราเปิดก็ถกเถียงกันมีการลงคะแนน เมื่อพรรคลงคะแนนเสร็จก็พรรคเสียงข้างมากเขาบอกเขาจะไปร่วม ง่ายที่สุดสำหรับคนอย่างผมก็บอกผมทำตามมติพรรคผมบอกผมต้องรักษาสัจจะเพราะผมเป็นคนพูด ผมก็แสดงความรับผิดชอบนะครับผมก็เลยงงว่าเขาบอกไม่เคยรักษาคำพูดไม่รักษาตรงไหนตัวผม ไม่รู้อาจจะเป็นอนาคตหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ทราบนะครับ ผม ก็เลย ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่เข้าใจ ว่า ว่าหมายความว่าอะไร แต่ว่าอยากจะบอกนี้ว่า จะจับไหม วันนี้ก็ ฮะ วันนี้ก็แปลก ฮะ คือผมเนี่ยก่อนมาเนี่ยไปหาเสียงอยู่ที่ ฮะ หลังกระทรวงการคลัง ครับ ไม่น่าเชื่อว่ามีคนเดินเข้ามาจับมือผมอย่างน้อย3คนนะวันนี้ แล้วบอกว่า แล้วบอกว่าเลือกคุณเพราะคุณรักษาสัจจะ อืม ผมยังตกใจเลยกระซิบกับคุณกรณ์เลยเฮ้ย3 คนไม่ได้นัดหมายกันด้วยนะครับเพราะเดินตลอดทางเนี่ยเยี่ยมตามร้านค้าอะไรต่างๆ นั่นหมายความว่าท่านจะรักษาสัจจะในครั้งนี้ จะไม่ไปร่วมกับ ทีนี้ รัฐบาล ทีนี้ ที่มี ทีนี้ พรรคที่ชื่อ อย่า ว่าง พรร ที่ ค บอก ก เนี่ย ล้าทำอยู่ใช่ไหมครับ คนก็มาห่วงบอกแล้วเดี๋ยวพรรคจะทำไหมเขาก็เลยไปเสนอในกรรมการบริหาร บอกว่าอย่างนี้เลยนะ ห้ามลาออก ผมก็เลยถามก็เลยแน่ใจมาถึงวันนั้นคุณจะไล่ผมบอกผมไม่ออกแล้วนะ คืออย่างที่บอกครับเป็นมติกรรมการบริหารพรรคทุกคนมั่นใจว่าอภิสิทธิ์รักษาสัจจะ
แต่ทุกคนยังไม่มั่นใจว่าประชาธิปัตย์จะรักษาสัจจะไหมดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์รักษาสัจจะได้คือหัวหน้าพรรคต้องควบคุมครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่มติกรรมการบริหารพรรคพูดออกไปแต่ถ้าสมมุติเกิดว่านโยบายต่างๆ ที่พรรคประชาธิปัตย์คิดมานะฮะ4 เสาหลักกับ 27 นโยบาย แล้วก็อาจจะมีบางนโยบายที่เป็นประเด็นสำคัญ และถ้ามีการยื่นข้อเสนอ เพราะว่าการเมืองคือการดีลกันพูดกันตรงๆ หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นที่ผ่านมาเราเห็นอย่างนั้นนะครับ ก็นั่นไงครับ ดีลกันถ้าสมมติเกิดมันมีการดีลกันบอกเอาอย่างนี้ถอยคนละก้าวผมอย่างนี้อย่างนี้คุณมาร่วมกับเราเพื่อที่จะให้นโยบายของคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จผลักดันให้มันไปข้างหน้าได้ เพราะต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็คงไม่ได้แบบว่า250 เสียงในครั้งนี้ถูกต้องไหมฮะไม่ใช่เป็นว่าวันพาที่โชว์ถูกต้องไหมครับมันก็อาจจะต้องร่วมกับคนอื่นเผอิญการร่วมเนี่ยครั้งนี้มันมีพรรคที่คุณไปเอ่ยชื่อมาแล้วไงฮะว่าเป็นพรรคกล้าทำยังจะเดินต่อไหมฮะหรือว่าก็ยังจะรักษาสัจจะว่าไม่อะนโยบายที่เราคิดมาทั้งหมด ผมว่าเรา เด็กๆคิดมาทั้งหมดโอ้โหแบบ ผมประกาศชัดพักมีมติ อืม นะครับแล้วผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องทุนเทาเนี่ย ฮะ เป็นเรื่องใหญ่มากในปัจจุบัน ครับ นะครับแล้วก็ทุกคนก็มาเรียกหาว่า ครับ เมื่อไหร่จะปราบทุนเทา ฮะ นะครับทุกคนก็บอกว่าโอ้โหมันมีเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยี มีความร่วมมือระหว่างประเทศมีกฎหมายเนี่ยผมถามว่าเครื่องมือเนี้ยเราก็มีประเทศอื่นก็มีทำไมเราช้ากว่าประเทศอื่น แล้วข้อมูลที่พรรคประชาธิปัตย์ไปยื่นให้กับปปงกับกรตเนี่ยเรามั่นใจว่ามันเพียงพอที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ทำไมหลายเรื่องมันดูขยับช้า แล้วสุดท้ายมันก็มีแต่การเปิดความสัมพันธ์ระหว่างคนนั้นคนนี้มาเรื่อยๆนะครับผมก็ยืนยันว่าอยากจะปราบทุนเทาเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการที่คนที่อยู่ในอำนาจทั้งหมดเนี่ยสามารถเดินได้ไม่ต้องมีอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันตรงนี้ทีนี้เมื่อกี้คุณทิงก็บอกเดี๋ยวเขามีข้อเสนอเพื่อเป็นเหตุผลว่าจะไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ผ่านมากี่ดีลแล้วครับ ที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีมาเนี่ยผ่านมากี่ดีลแล้วเอาเข้าจริงมีใครจดจำได้มั้งครับว่าวันที่มาบอกว่าต้องไปจับมือเพื่อจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ทำอะไรบ้างครับ นอกจากการที่บอกว่าในที่สุดก็คือไปมีตำแหน่ง หรือไปได้สถานะทางการเมืองเท่านั้นเองนะครับวันนี้ผมถึงบอกเมื่อกี้คุยตกผลึกไป2เรื่องใช่ไหมเรื่องวิชาการเรื่องอุดมการณ์นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าพอหรือยังนะครับกับการที่เรามานั่งวิเคราะห์จะดีลเรื่องนั้นเรื่องนี้อ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาตรงไปตรงมาแต่ละคนเนี่ยมีความคิดอย่างไรนะครับเมื่อกี้บอกว่ามารยาททางการเมืองเขาไม่ประกาศกันไม่จริงครับในประเทศประชาธิปไตยสิ่งที่เป็นมารยาทสำคัญที่สุด คือมารยาทกับประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีสิทธิ์จะรู้ว่าเลือกไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ใช่เลือกไปแล้วไปบิดพลิ้วได้คุณจำพอหัวหน้าพักพูดอย่างนี้บนเวทีนั้นตอนนั้นคุณตกใจหรือว่าเฮ้ยนี่แหละนี่คือสิ่งที่ผมไม่แปลกใจเลยครับเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนอยู่แล้วครับเรื่องการทำการเมืองสุจริตแล้วมันก็มีครับแสดงว่าต่อให้จะมีการดีลอะไรยังไงนะเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้สิ่งที่เราคิดประสบความสำเร็จก็ไม่เอาถ้าจะต้องไปอยู่กับพรรคอันนี้ผมว่าชัดเจนครับโอเคสรุปชัดเจนนะฮะจะไม่มีการร่วมกับพรรคกล้าทำแล้วอยู่ดีๆมาขอลาออกแล้วก็สุดท้ายผมก็ไม่รู้ใครจะเป็นพรรคใหญ่ที่สุดนะแต่คุณไปถามเขาว่าเลือกเอาว่าจะเอาพรรคกล้าทำหรือจะเอาประชาธิปัตย์ไปร่วมเป็นเรื่องการตัดสินใจของเขาของผมชัดแล้วเพราะฉะนั้นจะมี3พรรคใหญ่ที่น่าจะได้คะแนนเสียงมากที่สุดไม่แน่ละครับต้องไปถามไม่แน่หรอกครับอ๋อเหรอฮะ อย่างนี้ครับเราทีมงานของเราน้องโซจูเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปนะครับแล้วก็ไปถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะฮะบางส่วนนะฝากคำถามมาถึงท่านอภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะฮะมาดูนะฮะว่าประชาชนชาวบ้านเขาฝากอะไรมาถามท่านอภิสิทธิ์นะฮะนั่นประเด็นที่1ประเด็นที่2ครับโทษนะฮะคุณพงศกรด้วยความเคารพนามสกุลขวัญเมือง คุณจะก้าวข้ามนามสกุลขวัญเมืองอย่างไรนะครับเพราะว่ามันเป็นการบางคนกรุงเทพอาจจะเบื่อนะเรื่องของการสืบทอดนามสกุลสายพันธุ์นึกออกมาหมายถึงว่าคุณจะก้าวข้ามตัวนั้นยังไงเพื่อที่พิสูจน์ว่าเฮ้ยผมเป็นตัวผมนะไม่ได้เกี่ยวกับคุณพ่อท่านอัศวินเดี๋ยวเราพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวว่าฟังคนรุ่นใหม่พูดรวมถึงท่านอภิสิทธิ์ด้วยนะฮะสักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับ
สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาต่อครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับท่านอภิสิทธิ์นะฮะแน่นอนคุณพงศกรนะครับแล้วก็ดรจำต้องใช้คำนี้นะครับเพราะตอนนี้คุณร้อนแรงอยู่ในกระแส TikTok โลกออนไลน์นะฮะฟีเวอร์อยู่นะฮะจำฟีเวอร์ ครับ แล้วผมก็ไปถามว่าจำฟีเวอร์ยังไงโอ้โหเป็นนักวิชาการเป็นคนหน้าตาดีออกมาสูงด้วย คุณผู้ชมทราบไหมว่าสองท่านนี้สูงมากนะฮะสูงมากนะครับ เหมือนกับเขาบอกว่าแต่ก่อนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่งเสาไฟฟ้าลงไปก็ชนะ แต่ยุคนั้นรู้สึกจะหมดไปแล้วมั้งฮะ แต่รุ่นนี้คือดื่มนมโรงเรียนพรรคประชาธิปัตย์ อ๋อโอเค ตัวสูงมากเอานี้กระแสฟีเวอร์คุณ ครับ คิดว่าโลกออนไลน์มันจะช่วยตัวคุณหรือช่วยพรรคไงบ้างครับ เป็นช่องทางในการเสนอความคิด แล้วก็แนวคิดแล้วก็นำเสนอตัวตนของผมมากกว่าครับ อันนี้ก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนในเขต ได้รับรู้ว่าผมทำงานยังไงคิดยังไง แล้วก็อยากจะพัฒนาตรงไหนให้ได้ ผมก็คิดว่าเป็นช่องทางที่เข้าถึงได้ดีครับ สำคัญไหมช่องทางออนไลน์ สำคัญแน่นอนครับ คุณเอิร์ธ คำถามไหนครับ มีหลายคำถาม เอาอันนี้ก่อนเอาออนไลน์เดี๋ยวผมจะไปต่อ โอเค เขาบอกว่าในกระแสออนไลน์ ครับ มาของคุณกระแสนามสกุลมาเดี๋ยวผมได้ถามคุณแน่ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็การที่คนสนใจเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสที่ อ่า จะ ฮะ สื่อสารได้มากขึ้น ฮะ เหมือนอย่างเนี้ยมีคนสนใจก็ได้มา ฮะ ออกรายการ ครับ แต่สิ่งที่จะทำให้ได้คะแนนเนี่ยผมว่ามันจะมีประมาณ 2-3 อย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องของการพูดการจาในการสื่อสารสิ่งที่เราตั้งใจจริง ๆ โอเค อย่างที่ 2 ก็คือความรู้ที่ ฮะ เรามีเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงไหมเช่นนโยบายต่างๆ วันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสพูดเลยนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ นโยบายคุณพูดมาเยอะ โอเค แล้วผมอยากจะ โอเค รู้จักพวกคุณแล้วผมอยากจะรู้ว่าตกลงน่ะสิ่งที่คุณนโยบายทุกคนพูดสวยหรูได้นะฮะคุณผู้ชมมาพูดตรงๆนะด้วยความเคารพท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับนโยบายทุกคนพูดได้ และ but can you do it คือ you can talk the talk แต่ walk the walk ได้หรือเปล่า ทุกคนพูดได้สวยหรูผม สุดท้ายเนี่ยมันเลยสำคัญอย่างที่ 3 คือ ความชัดเจนในเรื่องอุดมการณ์เมื่อกี้พูดถึงผมขอถามตัวเองเลยแล้วกัน อ่าฮะ พูดถึงคำถามเรื่องว่าผมนามสกุลขวัญเมือง อ่าฮะ อย่างแรกคือผมรักพ่อ และผมก็ภูมิใจที่กับการเกิดมาเป็นลูกพ่อ ถูก แต่สิ่งที่สำคัญคือผมมาอยู่ในพักนี้ตั้งแต่ปี 62 และผมไม่เคยอยู่พักเดียวกับคุณพ่อมาก่อนเลย ซึ่งในการเลือกตั้งปี 66 ผมลงในนามพรรคประชาธิปัตย์คุณพ่อผมอยู่รวมไทยสร้างชาตินะคนละพรรคกันเลย แล้วก็การแข่งขันมันก็แข่งขันจริงครับไปดูได้เขต 4 คลองเตยเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติก็แข่งแบบสู้กันจริง โอเค ๆ ดังนั้นเนี่ยถามว่ามันก้าวพ้นไหมผมไม่เคยอยากจะพ้นความเป็นลูกของคุณพ่อ ครับ แต่ในการสู้ทางการเมือง การแข่งขัน การนำเสนอนโยบายนามสกุลมันไม่ได้ช่วยขนาดนั้นหรอกครับ เดี๋ยววันหลังเชิญคุณพ่อมาต้องถามคุณพ่อว่าก้าวข้ามได้ไหมที่มาเป็นสมาชิกพรรคตามลูก ตอนนี้เป็นพ่อเอิร์ธครับไม่ใช่เป็นพ่อเอิร์ธแล้ว เป็นพ่อเอิร์ธใช่ไหมไม่ใช่เป็นลูกท่านอัศวินนะ ใช่แล้วครับ เป็นพ่อเอิร์ธคุณผู้ชมถามมาในออนไลน์บอกว่าที่พี่ทินบอกว่าสูงอ่ะสูงขนาดไหน เอางี้ฮะผมขออนุญาตให้ทั้งสองท่านยืนได้ไหมฮะ ใช่ครับ ได้มันยืนไหมฮะให้ยืนก่อนแล้วเดี๋ยวให้กล้องจับภาพยืนแล้วฮะเชิญนะฮะสูงไหม ให้ยืน ฮะ แล้วกัน เอางี้ผมสูงประมาณ 179 ถึง 180 ในบางช่วงบางตอน นี่ ผมจะยืนเป็นมาตรฐานให้คุณดู นี่ฮะ ผมขออนุญาตนั่งครับ ได้สูงจริงฮะสูงเท่าไหร่ครับ ผม 182 ครับ 184 ครับ ว้าว แต่พี่กรณ์สูงกว่าเยอะเลย คือ นะ เราเลือกมาว่าเวลาไปบ้าน 2 ชั้นจะได้แจกใบปลิว สะดวกหน่อยใช่ไหมท่านฮะ แต่มีท่านหนึ่งครับ มีท่านหนึ่งบอกว่าสสปาร์ตี้ลิสต์นะฮะของพรรคประชาธิปัตย์ได้แน่กระแสฟีเวอร์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่สสเขตอาจจะยากหน่อย และเป็นบุคคลที่เคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ด้วย ท่านพูดว่าอะไรนะฮะ ไปฟังเสียงครับ แต่ผลการสำรวจที่เห็นได้ชัดว่าคะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์สูงขึ้น ก็เป็นเพียงคะแนนนิยมในระบบบัญชีรายชื่อ เพราะในระบบเขตบริบทหรือพฤติกรรม การเลือกสสเขต เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก เมื่อก่อนถ้าเลือกพรรคแล้วก็จะเลือกตัวบุคคลหรือผู้สมัครในระบบเขตด้วย แต่ปัจจุบันถ้าชอบพรรคก็จะเลือกในระบบบัญชีรายชื่อ ส่วนในระบบเขตยังเป็นโอกาสของพรรคที่ซื้อเสียงยิงกระสุนจึงทำให้ผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 ไม่ได้หมายความว่าถ้าหากคะแนนนิยมในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์สูงขึ้นแล้ว จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์ได้ส.ส.ในระบบเขตด้วย คุณเทพไทยเสรพงศ์ตอนนี้เป็นนักวิชาการอิสระ นักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะฮะเป็นตำแหน่งที่เราถกไม่เถียงตั้งให้แก
ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เป็นอดีตสสแน่นอนนะครับวิเคราะห์แบบนี้อาจจะแพ้กระสุนการซื้อเสียงท่านจะแก้เกมอย่างไรหรือว่าท่านคิดอย่างไรกับสิ่งที่ ข้อที่หนึ่งเนี่ยผมก็ดีใจนะว่านิดาโพลเมื่อวันที่เปิดเผยมาเกี่ยวกับสงขลาเนี่ยถามคำถามเรื่องสสเขตด้วย ก็ปรากฏว่าคนก็ตัดสินใจเลือกสสเขตเกือบจะเหมือนบัญชีรายชื่อ อาจจะน้อยกว่านิดหน่อย ก็แสดงว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะบอกว่าแยกกันเด็ดขาด ครับ อันที่สองเนี่ยผมไปพบปะกับพี่น้องชาวสงขลาจริงๆผมไปหัดใหญ่ก่อนที่จะผลโพลจะออกมาเนี่ยนะครับผมก็ถามพี่น้องเขาว่าเขาอยากสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ทำไมเขาบอกอยากให้ประชาธิปัตย์ได้ไปเยอะๆไปเป็นรัฐบาลบอกดีอยากให้ผมไปเป็นนายกก็มีหลายคนก็ตอบอย่างนั้นใช่ไหมครับผมก็เลยชี้เขาเห็นว่าเชื่อไหมครับว่าถ้าคนใต้ทั้งภาคเลือกประชาธิปัตย์ในระบบบัญชีรายชื่อทั้งหมดเลยนะ100%เลยนะไม่ต้อง40%กว่านะ100%เลยประชาธิปัตย์จะมีสสกี่คนคำตอบคือ12คนทำอะไรได้ครับ12คนเขาก็ถามอ้าวแล้วยังไงล่ะผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากให้ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลจริงอยากให้ผมไปเป็นนายกจริงเนี่ยมันต้องเลือกทั้ง2ใบความจริงเอาง่ายๆนะคนทั้งภาคเลือกบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ได้12คนคนสงขลาเลือกประชาธิปัตย์ทุกเขตได้มา9คนนะเกือบจะเท่า12แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้นี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะเดินสายไปบอกประชาชนทั่วประเทศนะครับว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะด้วยการรณรงค์ในอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรคนมักจะเข้าใจว่าเลือกรัฐบาลก็เลือกบัญชีรายชื่อจริงๆตัวที่ชี้ขาดเนี่ยสสเขตเพราะสสเขตเยอะกว่าสสบัญชีรายชื่อตั้ง4 เท่าสุดท้ายที่อยากจะพูดก็คือว่าเราจะยอมรับสภาพการเมืองแบบนี้แหละครับที่พรรคการเมืองที่สำรวจเท่าไหร่ไม่มีความนิยมเนี่ยแล้วมีสสเป็นกอบเป็นกำแล้วถามว่าสสมาจากอะไรครับถ้าไม่ใช่ความนิยมเราจะยอมรับให้อนาคตบ้านเมืองชี้ขาดด้วยปัจจัยที่ไม่เกี่ยวกับว่าประชาชนเชื่อชอบหรือศรัทธาใครเหรอนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยเวลาที่เหลือเนี่ยยังไงผมไปที่ไหนผมก็รณรงค์เรื่องนี้ครับเพราะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การเมืองหลุดพ้นจากวงจรเดิมโอเคคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราได้น้องโซจูของผมนะฮะลงพื้นที่ไปแล้วก็ได้ไปสอบถามประชาชนนะครับว่าอยากจะฝากถามอะไรถึงพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะท่านอภิสิทธิ์นะครับมีไหมเดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับมาฟังกันว่าท่านจะตอบว่าอะไรจากคำถามนี้ครับอยากถามว่าเรื่องปัญหาเศรษฐกิจครับผมเรื่องปากท้องประชาชนครับเดินทางค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันถูกมากครับผมเรื่องค่าแรงขั้นต่ำครับผมแต่ค่าครองชีพการเดินทางมันสูงขึ้นอย่างรถไฟฟ้านี่โหแพงนะครับแพงมากเลยสถานีหนึ่งเนี่ยอย่างคนรายได้น้อยอย่างผมเนี่ยนั่งแต่ละเที่ยวก็หลายบาทนะครับมันไม่สอดคล้องกันครับผมกับรายได้ถ้าคุณเป็นนายกคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงเชิญเลยครับเรื่องค่าแรงนะครับก็บอกอย่างนี้ว่าแนวนโยบายพรรคเนี่ยไม่ได้ไปแข่งกับที่หลายพรรคเคยทำในอดีตมาประกาศค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้เพราะในที่สุดเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันถูกกำหนดโดยคณะกรรมการตามกฎหมายมี3 ฝ่ายใช่นะครับแล้วก็เอาเข้าจริงเนี่ยต่อให้เราอยากให้ลูกจ้างได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นถ้านายจ้างเขาไม่ไหวเนี่ยไปบังคับเขาสุดท้ายเขาก็เลิกจ้างหรือเขาก็ย้ายฐานการผลิตก็ไม่ได้เป็นผลดีกับใครนโยบายประชาธิปัตย์จึงบอกว่าอย่างนี้ครับเราต้องแยกกัน1เนี่ยเราไปดูเลยค่าครองชีพของคนขั้นต่ำนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ได้มันเท่าไหร่แล้วถ้าตรงนั้นเนี่ยมันสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำสมมุติว่าสำรวจมาแล้วมัน420 บาทค่าแรงอยู่ที่400ก็เอาเงินรัฐบาล20 บาทไปชดเชยอย่างนี้ลูกจ้างคนผู้ใช้แรงงานก็มีเงินเพียงพอสำหรับการครองชีพนายจ้างซึ่งสามารถจ่ายได้แค่400ก็จ่ายแค่400แต่รัฐบาลก็ช่วยไป20 บาทเหมือนกับเป็นการประกันรายได้ให้กับแรงงานเหมือนที่เราประกันรายได้ให้เกษตรกรเหมือนที่เราบอกเราชดเชยให้บัตรสวัสดิการคนจนใช่ไหมครับว่าเขาไม่พอค่าครองชีพชดเชยให้เราจะได้ตัดเรื่องปัญหาค่าแรงออกจากวงจรที่มาทำให้เกิดปัญหาในรอบหลายปีที่ผ่านมาจากการหาเสียงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำส่วนเรื่องการเดินทางนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยแนวนโยบายของเราก็คือว่าจะมีการจัดเก็บค่าโดยสารโดยแบ่งเป็นโซนนะครับและเริ่มต้นที่5 บาทนะครับไปจนถึงสูงสุดคือ30 บาทนะครับโดยตรงนี้จะต้องใช้เงินงบประมาณชดเชยประมาณปีละ 8-9,000 ล้านนี่คำนวณออกมาแล้วซึ่งเราเห็นว่ามีเหตุมีผล
เพราะการสนับสนุนการขนส่งมวลชนเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสังคมโดยส่วนรวม เรื่องการลดปัญหาการจราจร ความแออัดและลดปัญหาเรื่องของมลพิษนะครับดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าเป็น5 ถึง 30 บาทคำนวณเฉลี่ยเนี่ยคนหนึ่งจ่ายเที่ยวละประมาณ 18 บาทเนี่ยเราคิดว่าสมเหตุสมผลกับเงินอุดหนุนที่รัฐให้ไปครับ โอเคยังมีคำถามจากประชาชนเพิ่มเติมด้วยนะคุณผู้ชมครับแต่เวลาของทีวีตรงนี้กำลังจะหมดแล้วนะฮะแต่ผมมีอีก 2-3 ประเด็นที่ผมจะโปรยเอาไว้ก่อนเป็นประเด็นสำคัญ ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับไม่ว่าพรรคการเมืองอะไรก็แล้วแต่ก่อนที่จะมาเป็นรัฐบาลถูกต้องไหมฮะเขาจะบอกว่าเนี่ยเราจะทำแบบนี้นโยบายแบบนี้1 2 3 4เนาะพอพูดออกมาเสร็จปุ๊บทุกคนเลือกแต่พอเอาเข้าจริง ๆ มันไม่เกิดขึ้นพอไม่เกิดขึ้นเสร็จปุ๊บทำอะไรได้ก็คือต้องอดทนไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองจนมีการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมครับแต่ถ้าผมจะถามกับพรรคประชาธิปัตย์ภายในระยะเวลา1 ปี1อย่างถ้าคนกรุงเทพนะถ้าคนกรุงเทพเนี่ยให้โอกาสพวกคุณคนรุ่นใหม่เข้ามาให้โอกาสพวกคุณได้เข้ามาบริหารภายใน1 ปีคุณจะทำอะไรที่ให้เห็นเป็นรูปธรรม1อย่างที่ต้องทำให้สำเร็จและถ้าไม่สำเร็จจะรับผิดชอบอย่างไรหรือไม่ต้องรับผิดชอบหรือก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการว่า4 ปีเดี๋ยวค่อยมาเลือกใหม่ก็ไม่ต้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์อย่างนั้นใช่หรือไม่นี่คือคำถามของผมนะครับแน่นอนผมจะถามคนรุ่นใหม่ผมไม่ถามท่านอภิสิทธิ์แน่นอนผมอยากรู้ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีแนวคิดอย่างไรว่าจะทำอะไรให้กับคนกรุงเทพให้กับประเทศชาติเดี๋ยวจะดูแล้วท่านอภิสิทธิ์ฟังดูนะฮะว่าน้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะตอบว่าอะไรตรงนี้สำคัญเพราะท่านบอกใช่ไหมครับว่าจะไม่มีการครอบงำต่างๆเป็นอิสระในการบริหารอิสระในการแสดงความคิดเห็นคุณผู้ชมไปที่ช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ YouTube ครับเชโรดิจิทัลนะรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงนะครับและถ้าใครตามมานะคุณผู้ชมครับมีโอกาสที่จะได้เสื้อตัวนี้สแกน QR Code น้องมิวมาเลยจัดมาเลยครับมาเลยครับใส่เป็นแบบมาด้วยนี่สดร้อนๆเสื้อแบบนี้ฮะเนี่ยเสื้อถกไม่เถียงครับนี่เราฉลองครบรอบ5 ปีด้านหลังเป็นอย่างนี้ตามกันมานะครับใน YouTube เชโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียงตอนนี้สำหรับหน้าจอทางช่องวัน31ตรงนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณทั้ง3ท่านก่อนนะครับขอบคุณท่านบิสิทธิ์ครับขอบคุณสกรครับอรเจษฎานะครับเจอกันในออนไลน์ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับสวัสดีครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับรับชมอยู่นะฮะทาง YouTube เชโรดิจิทัลนะรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมมีบางท่านถามมาว่าตอนนี้ทางด้านของถกไม่เถียงเนี่ยออกอากาศทางโทรทัศน์ช่องไหนนะครับช่องวัน31ครับช่องวัน31ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ 15:45 นาทีนะจนถึง 16:30 นาทีแล้วมาต่อกันยาวๆในช่วงของออนไลน์นะครับยาวไม่ยาวอยู่ที่หน้าของแขกรับเชิญด้วยนะฮะดูสีหน้าของแขกรับเชิญของผมด้วยนะครับยาวเกินไปถ้าเริ่มตึงนะฮะอาจจะต้องแบบว่ารวบนิดนึงนะฮะแต่ที่สำคัญ3ท่านอยู่กับเราตรงนี้นะครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับ1ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ผู้สมัครสสกทมเขต4พรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณพงศกรขวัญเมืองหรือคุณเอิร์ธนะครับและผู้สมัครสสกทมเขต2พรรคประชาธิปัตย์นะครับดรเจษฎาเลิศธนสารหรือว่าคุณจำนะฮะคุณผู้ชมรับชมกันอยู่คุณผู้ชมช่วยโหวตให้ผมหน่อยได้ไหมครับเราตั้งคำถามโหวตแบบนี้ฮะขึ้นมาเลยฮะตึงทีมงานที่น่ารักของผมป้ามขึ้นมาคุณคิดว่าประชาธิปัตย์จะกลับมาผงาดได้หรือไม่ผมยังไม่ได้โหวตเนี่ยฮะได้ไม่ได้ไม่แน่ใจนี่ดู YouTube มาโหวตเข้ามาเลยนะครับกดเข้ามาปึ๊บผมกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเห็นผลว่าคนคิดเห็นอย่างไรตอนนี้ประมาณ 4,000 โหวตนะฮะคุณผู้ชมวันนี้จบสักหมื่นโหวตได้ไหมนะช่วยกันเชียร์นิดนึง สักหมื่นโหวตอยากได้สักหมื่นโหวตนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละยังมีประเด็นค้างคาหลายประเด็นที่ต้องพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีคำถามจากชาวบ้านด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมนะครับแต่จะไล่เรียงกันทีละประเด็นเอาอย่างนี้ก่อนกรุงเทพมหานคร
ผมบอกไปในช่วงของทีวีบอกว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร จะให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง เพราะต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์นี่คือศูนย์พันเลย หายไปเลย ตอนเนี้ย33 เขตใช่ไหมฮะของกทม ถ้าคนกรุงเทพให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ภายในระยะเวลา1 ปี1 อย่างที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้1 อย่างนะฮะที่ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ในมุมของทั้งสองท่านผมไม่ถามท่านหัวหน้าพรรคผมอยากจะดูว่าคนรุ่นใหม่คุณมีอิสระในความคิดจริง ๆ หรือไม่1 อย่างภายใน1 ปี ต้องทำให้สำเร็จคืออะไรครับ คือเริ่มจากผมก่อนนะครับ ผมก็ความจริงเรื่องนี้เคยมีการพูดคุยกับหัวหน้าหลาย ๆ ครั้งรวมถึงทีมนโยบายนะครับว่าเราอยากทำหลาย ๆ อย่างเลย ผมยกตัวอย่างสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำให้สำเร็จนะครับนั่นก็คือมันเป็น2 อย่างที่เกี่ยวข้องกันเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยผู้พิการ ซึ่ง2 ตัวนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นคนเริ่มด้วยซ้ำทั้งเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเริ่มในสมัยนายกชวนและทำเป็นระบบทั่วหน้าในสมัยนายกอภิสิทธิ์นะครับแต่วันนี้มันไม่เพียงพอครับเราก็อยากจะเพิ่มแล้วก็มีการถกกันนะครับว่าเราเพิ่มเป็นเท่านั้นได้ไหมแบบพรรคอื่นที่เขาพูดกันครั้งที่แล้ว แต่เราก็มาคำนวณตัวเลขแล้วมันต้องเอาบนหลักความเป็นจริง ที่จะทำให้เศรษฐกิจโตได้ แล้วก็ไม่เป็นภาระของรัฐบาลมากเกินไป ดังนั้นตัวเลขที่เราเห็นได้เลยว่าตัวเลขที่เรานำเสนอในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือ 1,000 บาท แล้วก็ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันนะครับดูน้อยกว่าพรรคอื่นเพราะสมัยก่อนเราพูด 3,000 หมดเลย แต่วันนี้ผมแทบจะไม่เห็นพรรคไหนที่พูด 3,000 แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ถามว่าพรรคประชาธิปัตย์มีอะไรมันมีความมืออาชีพไม่ได้พูดขายฝัน แล้วก็คิดถึงเศรษฐกิจภาพรวมคิดถึงภาพรวมทั้งประเทศ อีกส่วนหนึ่งคือเบี้ยผู้พิการเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 ซึ่งวันนี้ผมค่อนข้างจะอินกับคนที่เป็นผู้รายได้น้อยนะฮะที่อยู่ในคลองเตยและวัฒนาเนี่ยก็เลยอยากจะให้มีการเพิ่ม ซึ่งตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ได้เคาะมาแล้วว่าอยากจะทำให้เบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเป็น2 เท่าขอไปครับเบี้ยผู้พิการเพิ่มเป็น2 เท่านั่นก็คือเป็น 1,600 ถึง 2,000 ผมคิดว่า2 สิ่งนี้สามารถดำเนินการได้ภายใน1 ปี ซึ่งถ้าเกิดเราได้มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็สามารถทำได้เลยโอเคในมุมของคุณเจษฎาคุณจำครับผมมองจากบริบทของเขตของผมนะครับเขต 2 สาทรปทุมวันราชเทวีครับก็จะดูจากข้อมูลจะเห็นได้ว่าค่าของฝุ่น PM 2.5 สูงกว่าในบริเวณรอบๆครับอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ส่งผลกับทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเด็กหรือผู้ชายหรือผู้หญิง หรือว่าคนรวยหรือคนจน อันนี้เป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเผชิญหน้าเหมือนกันในเขตนี้ ผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นปัญหาสำคัญที่เราต้องแก้ก่อนและแก้ทันทีพรรคประชาธิปัตย์เองมีนโยบายในการแก้ไข PM 2.5 คือการเร่งกฎหมาย3 ฉบับนะครับก็คือพรบอากาศสะอาดการกฎหมายเรื่องคุณภาพอากาศแล้วก็กฎหมาย circular economy ครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปเร่งกฎหมาย3 ฉบับนี้ให้สำเร็จได้เราก็จะแก้ไขปัญหาต้นตอของฝุ่นได้ซึ่งมาจากการเกษตรอุตสาหกรรมการก่อสร้างการเดินทางรถยนต์พาหนะที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปใช่ไหมครับซึ่งในเขตในเมืองนี้สิ่งที่เป็นต้นตอมากที่สุดอาจจะเป็นยานพาหนะสันดาปซึ่งถ้าเกิดไม่มีลมพัดฝุ่นออกไปก็จะค้างคายอยู่ในเป็นแอ่งอยู่ตรงนั้นซึ่งในพรบอากาศสะอาดก็ดูเรื่อง congestion charge หรือในการควบคุมยานพาหนะเข้ามาในพื้นที่อื่นๆซึ่งถ้าเกิดเราเร่งกฎหมาย3 ฉบับนี้ได้ผมคิดว่าเราแก้ไขปัญหา PM 2.5 ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตได้ครับนี่คือมุมของทั้งสองท่านนะครับแต่แน่นอนผมต้องถามท่านหัวหน้าพรรคด้วยคำถามเดียวกันนะครับเพราะจะเป็นภาพใหญ่นะในฐานะหัวหน้าพรรคนะฮะแต่ก่อนที่จะไปที่หัวหน้าพรรคผมถาม2 ท่านก่อนว่าถ้าสมมุติเกิดทำไม่ได้ล่ะภายใน1 ปีถ้าทำไม่สำเร็จคุณจะแสดงความรับผิดชอบยังไงในฐานะที่คุณขายนโยบายนี้ชาวกรุงเทพให้โอกาสละเลือกคุณเข้ามาถ้าทำไม่ได้จะแสดงความรับผิดชอบยังไงอย่างนี้นะครับเราเห็นได้เลยว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคที่มีการรับผิดชอบในสิ่งที่พูดอยู่แล้วตั้งแต่สมัยย้อนไป10-20 ปีโดยเฉพาะในพูดถึงเรื่องนโยบายเนี่ยดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะมีการร่วมรัฐบาลกับใครเนี่ยจะมีการพูดถึงว่าถ้าเกิดเราร่วมแล้วเราจะทำอะไรซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใน27 นโยบายที่เราได้ชูนะครับความจริงนโยบายมีเยอะกว่านั้นดังนั้นผมว่าพรรคประชาธิปัตย์รับผิดชอบอยู่แล้วครับในส่วนที่จะผมก็เชื่อว่าหัวหน้าท่านคงตอบได้ดีกว่าผมแต่ผมก็คิดว่าเราก็ต้องถ้าเกิดสมมติตรงนี้มันคือหนึ่งในสิ่งที่เราตกลงในการร่วมรัฐบาลนั่นก็คือเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกแต่บางครั้งครับอุดมการณ์เนี่ยคือสิ่งที่ชัดที่สุดที่เราสามารถจะดำเนินการได้เลยเช่นการประกาศร่วมกับพรรคไหนหรือไม่ร่วมกับพรรคไหนแต่นโยบายครับก็ต้องบอกว่าก็ทุกพรรคก็มีนโยบายของเขาดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถที่จะใส่นโยบายไหนเข้าไปในการร่วมรัฐบาลได้ก็ต้องทำได้
แต่มันอาจจะไม่ได้ใส่ทั้ง 27 นโยบาย เพราะว่าอยู่ที่ว่าเราจะได้เป็นแกนนำไหมแต่ผมมั่นใจครับว่าถ้าเกิดเราได้เกิน 250 เนี่ยเราทำได้ คุณจ้ำจะเสริมไหมครับในมุมของการรับผิดชอบเดี๋ยวผมจะถามอันเนี้ยจะเป็นคำถามใหญ่สำหรับท่านอภิสิทธิ์เลยในมุมของคุณคิดว่าจะรับผิดชอบยังไง ครับก็คือ ถ้าทำไม่สำเร็จนะ ครับคือเราพยายามเต็มที่อยู่แล้วครับที่จะผลักดันเรื่องนโยบายของเราที่ได้นำเสนอไว้กับพี่น้องประชาชน แต่ถ้าเกิดทำไม่สำเร็จก็ต้องมีการรับผิดชอบ มีการไตร่ตรองว่าทำไมแล้วก็ต้องแสดงความรับผิดชอบออกมาครับแน่นอน โอเค อันนี้ผมเข้าใจว่าอาจจะสงวนท่าทีในการตอบจริงๆ เพราะว่าต้องอยู่ที่ท่านหัวหน้าพรรค ด้วยนะครับ ท่านอภิสิทธิ์ฮะ1 ปีจะชูอะไร1 อย่าง ต้องทำให้สำเร็จภายใน1 ปี ถ้าไม่สำเร็จจะรับผิดชอบไหมและจะรับผิดชอบยังไงเชิญครับ คือเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการร่วมรัฐบาลก่อนนะครับเพราะเมื่อกี้คุณพงศกรพูดไป ผมก็พูดชัดว่าการจะไปร่วมเนี่ยสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นแกนนำนะเป็นแกนนำเนี่ยผมมั่นใจว่าการผลักดันทุกเรื่องที่เราพูดไปเนี่ยมันเดินได้ตามกรอบเวลาที่เราพูดในนโยบาย ถ้าเป็นพรรคร่วมเนี่ยเราตกลงกันแล้วว่าการจะไปร่วมรัฐบาลเนี่ยอย่างน้อยต้องสามารถประกาศกับประชาชนได้ ว่าที่จะไปร่วมเนี่ยจะต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้สำเร็จ ซึ่งหมายความว่าพรรคที่มาชวนเราเนี่ยก็ต้องตกลงที่จะผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จนะครับนั้นก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจในอีกระดับหนึ่งว่าเราจะทำตามที่เราพูดนะครับเมื่อกี้จริงๆไม่ค่อยสบายใจนะยินไปพูดบอกว่าพรรคการเมืองรัฐบาลชุดต่างๆเนี่ยก็ถึงเวลาก็อ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ไม่ทำนะครับผมอาจจะต้องทวนความจำเพราะว่าผมเคยเป็นนายกครั้งเดียวนะครับครั้งที่ผมไม่เป็นนายกเนี่ยผมเลือกตั้งปี 50 นะครับมีวาระประชาชนนำเสนอนะครับปรากฏว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลไปเป็นตอนปลายปี 51 ซึ่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกแล้วแต่วาระประชาชนที่ผมเสนอบอกว่า 1. เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องทั่วหน้า 2. อสม.มีค่าตอบแทน 3. เรียนฟรี 15 ปีรวมอุปกรณ์การเรียนตำราเรียนเครื่องแบบทั้งที่เกิดวิกฤตโลกขึ้นงบประมาณหายไปครึ่งหนึ่งในที่สุดภายใน100 วันนะผมบอก99 วันต้องทำให้สำเร็จหลังแถลงนโยบายผมก็ทำสิ่งเหล่านี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรามีประวัติอยู่ว่าเมื่อเราบอกว่าจะทำต้องทำให้สำเร็จนะครับทีนี้สิ่งที่ถามว่าวันนี้อยากเริ่มต้นทันทีเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะเอาสัก1 อย่างแต่ว่าให้ชัดๆเลย1 อย่างที่คิดว่าประเทศนี้ควรต้องได้รับการแก้ไขสิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดที่จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะเป็นคำตอบอีกหลายนโยบายนะครับก็คือการผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลทำไมผมพูดเรื่องนี้นะครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่ครอบครองเขาเอาโลกปัจจุบันนะที่เทคโนโลยีสำคัญที่สุดสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือข้อมูลถามว่าวันนี้ใครเป็นเจ้าของหรือครอบครองข้อมูลมากที่สุดคำตอบคือรัฐบาลครับแล้วทำไมปัจจุบันนี้ข้อมูลเนี่ยอย่าว่าแต่ข้อมูลรัฐบาลคุณกับผมจะเข้าถึงไหมปรากฏว่ากรมหนึ่งครอบครองอยู่อีกกรมหนึ่งจะขอเนี่ยยังแทบไม่ได้เลยติดขัดมาตลอดนะครับผมจะต้องทำกฎหมายแม่บทเรื่องของข้อมูลกันใหม่ว่าข้อมูลที่อยู่ในครอบครองของรัฐเนี่ยเป็นข้อมูลที่รัฐต้องแบ่งปันให้กับทุกคนโดยคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลถามว่าทำไมผมพูดเรื่องนี้ก่อนเพราะมันแก้อีกหลายอย่างตามมาเลยครับ 1. มันจะทำให้บริการสาธารณะบริการของรัฐกับประชาชนเนี่ยสะดวกรวดเร็วขึ้นทำไมทุกวันนี้เนี่ยรัฐบาลจะทำโครงการอะไรใหม่เนี่ยเราต้องมานั่งกรอกข้อมูลที่เราให้รัฐบาลไปไม่รู้กี่10 ครั้งแล้วก็เป็นข้อมูลที่รัฐบาลก็มีอยู่แล้วนะครับมีกฎหมายตัวนี้ข้อมูลอยู่ในมือรัฐตั้งแต่ต้นโครงการนี้ใครควรจะได้ใครไม่ควรจะได้ใครมีสิทธิ์ใครไม่มีสิทธิ์มันทำได้เลยเพราะมันจะเป็นกฎหมายแม่บทที่ให้บริการได้ดีขึ้น 2. มันจะเป็นกฎหมายที่มาแก้คอร์รัปชันครับทำไมแก้คอร์รัปชันวันนี้ผมเห็นบางคนพูดกันว่าคอร์รัปชันทำไงประหารชีวิตผมไม่รู้บางคนพูด7 ชั่วโคตรหรือเปล่านะถามว่าทราบไหมทุกวันนี้กฎหมายเรื่องการติดสินบนน่ะโทษคืออะไรโทษคือประหารชีวิตครับแต่มันจับไม่ได้หรือคนที่ทำเนี่ยคิดว่าไม่มีใครจับได้หรือไม่กลัวแต่ถ้าเราทำข้อมูลรัฐให้เป็นระบบเปิดการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดคุณสมบัติของผู้เข้าประมูลนะครับความเป็นเจ้าของกิจการต่างๆของนักการเมืองที่มีอำนาจ
บัญชีทรัพย์สินของผู้ที่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินเชื่อมโยงกันอยู่ในรูปแบบที่เครื่องอ่านได้นะครับหมายความเอา AI ไปตรวจจับนะครับคุณโหลดมาได้ไม่ใช่ถ่ายมาเป็นรูปภาพแล้วคุณต้องมานั่งกรอก Excel หรืออะไรเองไม่ใช่นะครับนี่คือสิ่งที่จะช่วยเรื่องการตรวจสอบอย่างมหาศาล 3. มันจะเปิดโอกาสในเรื่องของธุรกิจและเศรษฐกิจสาขาใหม่ๆนะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับเอาข้อมูลเรื่องสุขภาพ ครับ เราปกปิดชื่อคนนะว่าเป็นใครแต่ว่าเรารู้หมดเลยว่าคนไทยจังหวัดนี้อำเภอนี้ตำบลนี้ที่ผ่านมาเจ็บป่วยเรื่องอะไรยังไงบ้างจำนวนเท่าไหร่ ฮะ นะครับถามว่ามีประโยชน์ยังไงสำหรับรัฐออกแบบนโยบายที่แม่นยำขึ้นเรื่องสาธารณสุขสำหรับเอกชนเหรอครับนี่คือธุรกิจที่คือสิ่งที่เขารอคอยครับธุรกิจที่เกี่ยวกับชีววิทยาศาสตร์ ยาสมุนไพรอุปกรณ์การแพทย์เขาจะสามารถมีความมั่นใจได้มากขึ้นว่าเฮ้ยเขาลงทุนได้นะข้อมูลมันเป็นแบบนี้ wellness ตอนนี้เป็นเทรนด์ของโลก ถูกต้องครับแล้วก็เป็นจุดแข็งของประเทศไทยที่จะสามารถเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจให้เติบโตได้นะครับหรือยกตัวอย่างธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับธุรกิจการท่องเที่ยววันนี้เนี่ยเอกชนเขาอยากจะมีแพลตฟอร์มแต่เขาอยากได้ข้อมูลจากรัฐครับเพราะว่าถ้าข้อมูลของรัฐเรียลไทม์นะคนเดินทางเข้ามาจากประเทศไหนอย่างไรเทรนด์เรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับแรงงานขาดแคลนที่ไหนใครจบอะไรมานี่คือสินทรัพย์ที่มันถูกนำไปใช้ในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาลผมเลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสำหรับผมนะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่นโยบายใดนโยบายหนึ่งแล้วแต่มันจะเป็น ความสะดวก มันจะเป็น ประสิทธิภาพของราชการก็ใช่ ตรวจสอบแก้ไขคอร์รัปชันก็ใช่ สร้างธุรกิจใหม่ๆก็ใช่เอากฎหมายตัวนี้แหละครับเป็นตัวนำแล้วมันจะทำได้ภายใน1 ปีเหรอครับผมคิดว่าได้ครับผมคิดว่าได้นะครับเพราะว่าหลักของมันมีอยู่แล้วนะครับจากการที่เราเคยมีผมเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันกฎหมายข้อมูลข่าวสารของราชการคนแรกๆตอนที่มาเป็นสสตอนอายุ20กว่านั่นแหละนะครับแต่วันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่โลกดิจิทัลวันนั้นเราไปคิดเรื่องข้อมูลที่มันอยู่บนกระดาษแล้วมีคนมาขอและถ่ายสำเนากันวันนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับต้องมาปรับกันใหม่หมดวันนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามีคุณค่ามหาศาลในการที่จะช่วยทุกมิติของการบริหารกิจการบ้านเมืองและการส่งเสริมเศรษฐกิจและถ้าทำไม่ได้ล่ะครับถ้าทำไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบยังไงครับก็ต้องก็ผมเชื่อว่าทำได้อะ เพราะว่ามันร่างกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลยิ่งถ้าเป็นแกนนำรัฐบาลมีเสียงข้างมากเนี่ยไม่มีเหตุผลจะทำไม่ได้อยู่แล้วก็ผลักดันให้ผ่านสภาอย่างน้อยที่สุดเนี่ยกฎหมายอยู่ในสภาและเห็นได้ชัดว่าต้องผ่านโอเคไทยหายจนด้วยคนทำเป็นจริงไหมครับที่ผ่านมาไม่ถามท่านอภิสิทธิ์ผมถามท่านอย่างนี้ก่อนนะครับเรามาดูตัวเลขกันดีกว่าเราอย่าพูดกันด้วยความรู้สึก15 ปีที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้เลยว่า GDP ตอนนี้เราดีใจนะเกิน 2% แต่สมัยที่ท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ย7 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งหลังจากวิกฤตด้วยนะครับเอาไปดูเรื่องอื่นไปดูเรื่องพิซซ่าสกอร์เนี่ยมันเคยดีกว่านี้ไปดูเรื่องหนี้ครัวเรือนปกติอยู่ที่ 60% สมัย15 ปีที่แล้วตอนนี้อยู่ที่ 80% สิ่งเดียวที่เพิ่มขึ้นเลยนะครับนั่นก็คือดัชนีคอร์รัปชันจากอันดับ 80 ไปอยู่อันดับ 100ถามว่าที่ผ่านมา 15 ปีเนี่ยเราทำยังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ แล้ววันนี้เราต้องการที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ดีขึ้นโดยเรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับถ้าเกิดเราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราต้องทำให้ได้ภายใน 4 ปีเนี่ยมี GDP โตให้ได้ถึง 4-5% 4%นะขั้นต่ำซึ่ง GDP ถามว่า GDP มันสำคัญยังไง GDP มันสำคัญครับสมมุติว่าถ้าเกิดเรามีเงินเพิ่มขึ้นกับประเทศไทยทุกๆปีนะครับปีละ 4% เนี่ยเท่ากับเรามีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น 10,000 บาท 10,000 บาทนี่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะกระจายให้มีความชัดเจนหรือยุติธรรมได้ก็จะมีปัญหาคือไปกระจุกอยู่คนไม่กี่คนดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีความยุติธรรมด้วยในการกระจายทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงตัวเลข GDP 10,000 บาทเนี่ยถ้าเกิด GDP โตขึ้นประมาณ 4-5% เนี่ยมันจะทำให้รัฐมีเงินประมาณแสนล้านต่อปีแสนล้านเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดถึงเบี้ยผู้สูงอายุพูดถึงโครงการหลายๆโครงการนะมีเงินเพิ่มแสนล้านเนี่ยมันเอามาเพิ่มได้หลายโครงการเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ถามว่ามันต้องใช้คนทำเป็นนะครับแล้วก็ทุกอย่างพิสูจน์มาแล้วว่าเราทำเป็นและเราทำได้4 เสาหลักกับ 27 นโยบายในมุมของคุณเจษฎาคิดว่าจะจูงใจคนกรุงให้มาเลือกประชาธิปัตย์ได้จริงหรือเปล่าแล้วจะเขาเรียกว่าเอางบประมาณหรือว่า
เอาตรงไหนมาจ่ายกับนโยบายต่างๆ 27 นโยบาย นี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นผมเข้าใจว่าน่าจะมีมากกว่า 27 นโยบายนะฮะแต่เราชูเนื่องจากว่าเป็น ครับ เบอร์ของพรรคถูกต้องไหมฮะ 27 คือนโยบายทั้งหมดเนี่ยครับมีการผ่านคณะกรรมการที่ดูเรื่องนโยบายมาอยู่แล้วว่าเป็นการคำนวณว่าทำได้จริง แล้วก็ทำได้ทันที อันนี้ต้องหลังจากที่ประกาศนโยบายออกไปนะครับก็มีเสียงตอบรับกลับมาดีพอสมควรว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ปัญหาของประเทศไทยตอนนี้ครับ แล้วในพื้นที่กรุงเทพนี่คุณสู้กับพรรคประชาชน ก็เป็นคนรุ่นใหม่เหมือน ห กัน ลายพักครับที่มาล ทุ ง ก ส พรรค มัครในเขตสอง แต่ถ้าพูดถึงที่เขาถล่มทลาย ครับ อันนี้ถูกต้องไหมครับคุณจะ เพ พูด ราะความจริงผมอยากเสริมนิดเดียว เชิญครับ คือคนทำเป็นเนี่ยบางทีไม่ต้องใช้เงินนะครับ อย่างยกตัวอย่างเนี่ย อ๋อเหรอฮะ ค่าไฟเนี่ยเรามีเป้าหมายที่เราจะลดให้ 3.5 ลดเหลือ 3.5 ต่อหน่วยเนี่ยเดี๋ยวให้คนทำเป็นเล่าให้ฟังก็ได้มันไม่ต้องใช้เงินรัฐเลยฮะมันต้องการที่จะปลดล็อกกฎหมายบางอย่างทำโดยใช้ความคิดมากขึ้น แล้วก็ใช้เงินน้อยลงเนี่ยมันสามารถทำได้เดี๋ยวคนทำเป็นให้คนทำเป็นอธิบาย แต่ผมอยากจะบอกว่าทำไมวันนี้คนทำเป็นสำคัญ เพราะอย่างที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราเป็นพรรคเก่าแก่แน่นอน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ เราไม่ได้มีความใหม่อย่างเดียวครับ เรามีคนหลาย ๆ คนที่เขามีความเป็นมืออาชีพ และเคยทำมาแล้วเนี่ยคอยมาทำงานร่วมกับเรา ดังนั้นความใหม่บวกกับความเป็นมืออาชีพ มันทำให้เลยเกิดความคนทำเป็นนะฮะ นี่ไงไอ้คนทำเป็นก็กลายเป็นคนที่มีประสบการณ์ คนที่เป็นอาวุโสคนที่ผ่านสนามนี้มาคนที่ผ่านการบริหารมาจริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นท่านอภิสิทธิ์นะฮะรวมถึงท่านกรณ์นะฮะหลายๆท่านถูกต้องไหมครับก็กลายเป็นว่าสุดท้ายสุดก็คือเป็นคนเก่าทำคนใหม่ก็ แต่ผม ใช่หรือเปล่า ขถามอย่างนี้นะครับว่าในสถานการณ์ที่ประเทศไทยอยู่ในเรียกว่าวิกฤตก็ได้ว่าเราจะตามประเทศเพื่อนบ้านไม่ทันในการเติบโตของ GDP หรือว่าประเทศอื่นในเอเชียไม่ทันนะครับ เราพร้อมที่จะมาเสี่ยงให้โอกาสกับคนที่ไม่เคยทำไหม เนี่ยวันนี้สมม คือ ติ ผมไม่ปิดกั้นนะครับผมไม่เคยปิดกั้นใครนะครับว่าเขาก็อาจจะมีโอกาส เพียงแต่ผมบอกว่าเรามีประวัติในการที่จะยืนยันว่าเราสามารถทำได้นะครับวันที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับ ผมเจอวิกฤตการเงินโลกนะหนักหนาสาหัสมาก ผมเจอวิกฤตการเมืองภายในประเทศนะครับซึ่งรุนแรงที่สุด ผมเจอวิกฤตชายแดนนะ ตอนนั้นก็มี นะครับ 12 วัน นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็ฟื้นได้เร็วที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนะครับจากวิกฤตการเงินโลกนะครับกัมพูชาจบใน 12 วัน กัมพูชาไปขึ้นศาลโลกจะให้ไทยถอนทหาร ผมก็ไปต่อสู้จนศาลบอกว่าต้องถอนทั้งสองฝ่ายนะครับคือสิ่งเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่ผมอยากให้มั่นใจแล้วก็เชื่อใจนะครับว่าเรามีทั้งประสบการณ์ แล้วก็วิธีคิดที่จะทำในเรื่องเหล่านี้นะครับไม่รู้จะให้อธิบายเรื่อง3 บาท 50ไหมแต่ว่าแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวคงได้ไปถึงแต่เพียงแต่ว่าผมขอกลับไปที่ตรงนี้ก่อน ครับ ปักธงกรุงเทพมหานครกี่เก้าอี้ครับกี่ที่ครับ ผมขอเล่าได้ไหมครับว่าตัวผมเนี่ยผมเป็นโฆษกพรรคซึ่งหน้าที่โฆษกพรรคบางส่วนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้กับการสื่อสารคนทั้งประเทศหัวหน้าไม่เคยบังคับผมให้ลงเขตนะฮะหัวหน้าได้แต่มาพูดคุยกับผมว่าจะเอายังไง ตัวผมก็กลับไปคิดครับว่าตัวผมเนี่ยจะลงเขตหรือลงแบบบัญชีรายชื่อพี่เทพไทยพูดถูกนะครับว่าลงแบบบัญชีรายชื่อมันถ้าเกิดเรามีลำดับดีๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้เป็นสสมากกว่า แต่ตัวผมมี2 สาเหตุครับสาเหตุแรกคือผมผูกพันกับคนในพื้นที่จริงๆเมื่อกี้ที่เล่าเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการอยากทำจริงๆนะครับเพราะว่าเรารับฟังปัญหาเราเห็นปัญหาว่าสิ่งเหล่านี้มันคือปัญหาจริง ครับ ๆและถ้าเกิดเราสามารถที่จะเป็นผู้แทนเขาในการแก้ปัญหาอีกหลาย ๆ อย่างในพื้นที่เนี่ยก็อยากจะทำแต่อีกส่วนหนึ่งครับผมก็ต้องเรียนกับคุณทินตรงๆว่า ครับ กทมเนี่ยถ้ากระแสพักเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากขึ้น อย่างครั้งที่แล้วต้องยอมรับว่าพักประชาชนเนี่ยกระแสใช้คำว่าขาด 45%แล้วก็พักที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 20%เนี่ยมันค่อนข้างขาด แต่วันนี้ถ้าเกิดกระแสมันใกล้เคียงมากขึ้น มันเป็นมันเป็นการต่อสู้ของตัวบุคคลที่จะต้องอธิบายทำให้คนยอมรับ เราเห็นได้เลยปี 35 เนี่ยท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตอนนั้นก็หลุดเข้ามาคนเดียว ดังนั้นเนี่ยตัวผมก็อยากลงเขตเพราะอยากจะมีโอกาสที่จะทำให้พรรคมีโอกาสที่จะปักธงกทมได้ ส่วนปักได้ไม่ได้เนี่ยมันก็อยู่กับหลายปัจจัยผมเข้าใจครับ แต่ผมคิดว่าด้วยความผูกพันกับคนในพื้นที่คนรู้จัก และเราได้มีการพูดคุยกับเขามาโดยตลอด เราก็จะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นในเขตนี้ เลยตัดสินใจลงเขต โอเคนั่นคือเขตของ คลองเตยวัฒนาครับ แล้วกี่เก้าอี้ฮะที่กทมจะได้ครั้งนี้ต้องถามท่านอภิสิทธิ์หรือเปล่าฮะ อันนี้อาจจะตอบไม่ได้ครับว่าพรรคประชาชน ต้องมีตั้งเป้าบ้างแล้วนี่หรอไหมต้องคุยกันนะเฮ้ยพี่เอิร์ธเรายังไงดี คนรุ่นใหม่คุยกันอาจจะขอสัก
เราเพียงได้แค่ สอง นำ คน เส เขา น ต้องตั้งเป้าเขตเขาก่อน นำเสนอตัวเอง สมมติถามว่าเขาได้ในเขตเขาไงฮะแต่เขต ครับผมก็ได้เพียงแต่นำเสนอตัวเองเป็นทางเลือกให้กับประชาชนครับ สร้างความมั่นใจให้เขาว่าจะมาเป็นตัวแทนของเขาได้จริง ฮะ แต่จากที่ได้ลงพื้นที่ใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็มีเสียงตอบรับที่ดีที่มีคนคิดถึงเยอะบอกว่าดีใจจังเลยที่หัวหน้าพิสิทธิ์กลับมาคิดถึงพรรคประชาธิปัตย์ครับอันนี้ก็สร้างเหมือนกับเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็คนอื่นๆในพรรคนะครับว่าเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ต้องสร้างความมั่นใจแล้วก็นำเสนอ ครับ วิธีการแก้ปัญหาให้กับเขาซึ่งเพื่อที่จะนำไปสู่ผลคะแนนให้ได้ กี่ที่ครับกทมครับ คนตอบต้องเป็นคนกรุงเทพครับ ไม่ใช่พวกเราที่นั่งตรงนี้ แต่ต้องมีการคาดการณ์ว่า แต่ว่า คาดหวังว่าเรา อยู่ตรงนี้ครับ ขอได้สักกี่ที่ ผมมั่นใจนะครับว่าถ้าทุกคนไปเลือกตั้งด้วยความตั้งใจว่าอยากได้อะไรให้กับประเทศ เรามีลุ้น ตอนนี้สิ่งที่ผมกังวลนิดหน่อยก็คือว่าจะมีความพยายามในการสร้างกระแส กระแสอะไรครับ กระแสในลักษณะที่ว่าไม่ได้เถียงนะว่าเราดีหรือไม่ดีมีนโยบายดีหรือไม่ดี แต่พยายามจะบอกว่าให้เลือกทุกพักนั้นเพื่อกันคนนี้ ถ้าเลือกตรงนี้เดี๋ยวจะไปร่วมกับคนนั้นสร้างกระแสแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็เพียงแต่อยากจะย้ำว่าเราใช้การเลือกตั้งให้เป็นประโยชน์กับประเทศเถอะนะครับหลายครั้งในอดีตเนี่ยเราเลือกเพราะว่าเรากลัวเราก็เลยต้องยอมเลือกอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ยังคุยกันเล่นใช่ไหมมีคนมาบอกว่าเอ้ยเทาก็ยอมได้ถ้าสามารถที่จะกีดกันพักนั้นพักนี้เราไม่มีบทเรียนเหรอครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอคิดแบบนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ชั้น 14 ปรากฏการณ์อังเคิลปรากฏการณ์สารพัดปรากฏการณ์แล้วเราก็มาบ่นกันว่าประเทศไม่ไปไหนนะครับวันนี้แน่นอนคุณชินบอกว่าผมไม่มีโอกาสถึง 250 นะครับผมก็มันก็อาจจะมีปาฏิหาริย์ก็เลยนะ ก็ดีนะว่าเอาพูดตรงๆเราก็ไม่รู้นะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ถึงแม้อาจจะอยู่ที่ 0.001% ถ้าคุณยังยอมรับอย่างนี้ได้แสดงว่าผมก็มีโอกาส ก็ถูกทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ไงฮะ แต่ ก็เช่นเดียวกันว่า ท่านก็อาจจะกลับไปจับมือกับนักกล้าทำก็ได้ไงฮะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ ไม่ได้แล้วครับ โอเค ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าพรรคประชาธิปัตย์มีเสียงมาก สิ่งหนึ่งที่ท่านมั่นใจได้ก็คือว่าเรามีมากพอที่จะเป็นตัวแปรในการชี้ว่าใครจะเป็นรัฐบาล เงื่อนไขของเราในการที่จะไปเป็นรัฐบาลเนี่ยคือไม่มีเทาและไม่สร้างความแตกแยกในสังคม ในเรื่องที่สังคมเนี่ยถกเถียงกันอย่างรุนแรง หลักประกันที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมก็ไม่กล้าเหมือนกับคุณแหละผมก็ไม่กล้าไปสบประมาทว่าไม่มีใครจะได้เสียงข้างมากหรอกแต่ผมเชื่อว่าเท่าที่ดูในขณะนี้เนี่ยมันไม่มีใครได้เสียงข้างมากเด็ดขาดความชอบธรรมในระบบรัฐสภาก็คือพรรคการเมืองต้องไปรวบรวมเสียงข้างมาก เลือกประชาธิปัตย์เข้าไปเยอะเราจะมีเสียงมากพอที่จะกำหนดทิศทางรัฐบาลที่คนกรุงเทพต้องการได้ไม่เทาไม่แตกแยกนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ความมั่นใจ พื้นที่อื่นนะฮะเราพูดถึงภาคใต้พูดถึงกรุงเทพมหานครแล้วพูดที่อื่นนะฮะเช่นภาคเหนือภาคอีสานอะไรพวกนี้ทางประชาธิปัตย์มองยังไงครับในพื้นที่ ก็ ที่อาจจะไม่ได้ เรายอม ไม่ได้ รับ โดดเด่นในพื้นที่ นะครับเรายอมรับว่าโดยพื้นฐานคะแนนเสียงเดิมอาจจะไม่ได้ดีนักนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน แต่เราก็มั่นใจในหลายนโยบายนะครับผมคิดว่าพี่น้องชาวเหนือชาวอีสานจำนโยบายประกันรายได้เกษตรกรได้ดีนะครับว่าสามารถทำให้เขามีฐานะที่ดีขึ้นมาได้นะครับแล้วในที่สุดเป็นนโยบายที่ยั่งยืนนะครับแม้กระทั่งพรรคอื่นก็เริ่มหันมาใช้แนวทางนี้แล้วในเรื่องของการเสนอนโยบายทางด้านการเกษตรนะครับตรงนี้ก็จะไปตอบโจทย์เขานะครับแล้ววันนี้เราเติมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องประกันรายได้แล้วเรากำลังเอาแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการที่จะพูดง่ายคือพลิกโฉมการเกษตรทั้งหมดให้เป็นเกษตรแม่นยำเกษตรอัจฉริยะเกษตรที่ใช้เทคโนโลยีโดยเราจะเป็นคนที่สามารถทำให้เกษตรกรรวมตัวได้หรืออาศัยกลไกไม่ว่าจะเป็นสภาเกษตรไม่ว่าจะเป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้มาเป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงด้วยการหยิบยืมไปใช้แบบนี้เป็นต้นนะครับภาคกลางภาคตะวันออกความจริงเป็นภาคที่พรรคประชาธิปัตย์ก็เคยประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรนโยบายเป็นรายพื้นที่เราก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่เกี่ยวข้องกับการที่จะมีการทำแม่น้ำสายที่2นะครับที่จะช่วยในเรื่องการระบายน้ำภาคตะวันออกเองซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็น
แบบจำลองของประเทศเลยนะเพราะว่าจังหวัดอย่างระยองจันทบุรีเนี่ยมีทั้งเกษตรมีทั้งท่องเที่ยวมีทั้งอุตสาหกรรมนะครับเราก็มีนโยบายที่เฉพาะเจาะจง เช่นเดียวกันว่าจะสร้างความสมดุล และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่เหล่านั้นได้อย่างไรนะครับเวลามันสั้นเท่านั้นเองแหละครับมันคงไม่สามารถที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างไปถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างที่เราตั้งใจนะครับเพราะต้องยอมรับว่าสำหรับประชาธิปัตย์นี่เราเริ่มช้ากว่าคนอื่นเนื่องจากเพิ่งเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคกกตเพิ่งรับรองพฤศจิกานะครับยุบสภาก็ต้นธันวาก็ยุบสภาแล้วนะครับแต่ขณะนี้เราก็พยายามอย่างถึงที่สุดครับในการที่จะสื่อสาร เพราะว่าจริงอยู่คนวิเคราะห์ว่ากรุงเทพภาคใต้แต่ประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองสำหรับคนทั้งประเทศนะครับไม่ว่าจะเลือกหรือไม่เลือกเราเนี่ยเราทำงานให้อยู่แล้วคือวิเคราะห์ไหมครับว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ในมุมส่วนตัวของท่านเคยครับเคยวิเคราะห์ว่าทำไมเราแพ้แบบโอ้โหจาก100 กว่าลงมาแล้วก็จนสุดท้ายคือ25เคยครับเพราะอะไรครับผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่การเคลื่อนไหวการต่อสู้ทางการเมืองโดยเฉพาะถ้าพูดก็คือช่วงที่มีการต่อสู้กับสิ่งที่เรียกว่าระบอบทักษิณนะครับพรรคประชาธิปัตย์พยายามต่อสู้ว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องประกอบไปทั้งเรื่องของการเคารพเสียงข้างมากและการเคารพเสียงข้างน้อยประกอบกับการมีธรรมาภิบาลแต่ว่าในการต่อสู้นั้นน่ะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันทำให้คนตั้งคำถามว่าเอ๊ะคุณไปต่อสู้กับคนที่เขาได้เสียงข้างมากเนี่ยคุณเป็นประชาธิปไตยไหมแล้วพอการต่อสู้มันลุกลามไปสู่ท้องถนนแล้วจบลงที่การรัฐประหารเราก็ถูกชี้นิ้วว่ามีส่วนสำคัญในการทำให้เกิดรัฐประหารหรือไม่ซึ่งความจริงถ้าไปดูจุดยืนเราที่ผมประกาศแต่ละช่วงแต่ละครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างชัดแต่ผมก็ยอมรับว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าคนก็มีความรู้สึกว่าเราไปพัวพันด้วยหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วก็มาเกิดปัญหาที่ตามมาจากปี 62นะครับที่ถึงจุดหนึ่งคนของเราบางส่วนก็ตัดสินใจว่ายังอยากจะต่อสู้กับระบอบทักษิณด้วยการใช้พูดตรงๆพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหอกก็ปันใจไปนะครับผมเป็นคนที่รักษาแนวคิดอุดมการณ์ที่พรรคประกาศไว้ผมก็ทำให้ปี 62เนี่ยผมมีจุดยืนที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์ซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องกับคนที่สนับสนุนพรรคมากนักแต่ผมถือว่ามันสอดคล้องกับอุดมการณ์พรรคผมก็ต้องมีหน้าที่ในการรักษาเราก็เสียคะแนนเสียงไปอีกส่วนหนึ่งพอไปร่วมรัฐบาลอีกหลังจากที่ประกาศก็เสียคะแนนไปอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ล่าสุดเนี่ยการเข้าไปร่วมกับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำก็ส่งผลกระทบอีกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นคำอธิบายแต่สุดท้ายเนี่ยบทเรียนที่สำคัญก็คือว่าพรรคต้องมีจุดยืนที่ชัดและพร้อมจะรักษาจุดยืนผมพูดเสมอนะครับว่าพรรคการเมืองเนี่ยถ้าเราไปดูในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นสากลเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่ต้องชนะการเลือกตั้งทุกครั้งเขาต้องยอมรับว่าบางครั้งในการมีจุดยืนเนี่ยมันอาจจะไม่สอดคล้องกับอารมณ์หรือความคิดของสังคมแต่ถ้าเราไปดูพรรคการเมืองที่ยั่งยืนเนี่ยเมื่อใดที่สังคมตัดสินใจไปทางอื่นเขาพยายามทำความเข้าใจแต่เขารักษาจุดยืนแต่ถ้าไม่รักษาจุดยืนในที่สุดคุณจะรักษาอะไรไม่ได้เลยอันนี้คือสิ่งที่เป็นบทเรียนที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับชาวประชาธิปัตย์ก่อนที่ผมจะไปที่2ท่านนะครับเพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่ท่านอภิสิทธิ์รู้สึกจะไปที่จุฬาใช่ไหมครับแล้วมีนักศึกษามาถามท่านแล้วด้วยคำที่ท่านก็บอกโอเคนั่งคุยกันผมดูคลิปทั้งหมดนะครับมันอาจจะเป็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ที่เขามองเข้ามาแล้วเขามีความเข้าใจแบบหนึ่งเกี่ยวกับตัวท่านกับสิ่งที่ท่านทำมาในอดีตคราวนี้ผมไม่ถามท่านหรอกครับแต่ผมถาม2ท่านนี้ถ้าสมมุติเกิดมันมีลงพื้นที่ไปหาเสียงแล้วมีน้องๆถามคำถามเดียวกันเนี่ยเขาที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งแรกใช่ไหมฮะอายุ18แล้วเขาถือใบแรกครั้งนี้จะเลือกตั้งแหละคุณจะโน้มน้าวคนเหล่านี้กับคำถามที่เขามีที่ถามท่านอภิสิทธิ์เหมือนกันจะตอบเขายังไงคืออย่างแรกเลยนะครับเข้าใจคำถามผมเข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองในอดีตของท่านอภิสิทธิ์กับคืออย่างแรกเลยนะครับการชุมนุมพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดแม้ว่าตัวผมเนี่ยตอนนั้นผมก็อายุประมาณสัก20 หรือ 15เนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็แทบจะไม่รู้เรื่องในเหตุการณ์นั้นเลยแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อเราเชื่อในอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยพรรคเคยทำอะไรมาแล้วแต่ก็ต้องรับผิดชอบซึ่งสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ทำมาตลอดนั่นก็คือการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดแม้กระทั่งหัวหน้านะครับหัวหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นศาลการตรวจสอบโดยองค์กรอิสระ การตรวจสอบโดยหน่วยงานที่เป็นสิทธิมนุษยชนสากล สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีการตรวจสอบ และถ้าเกิดเมื่อไรที่จะมีการตรวจสอบได้เพิ่มเติมก็ยินดีครับแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน นี่คือสิ่งที่ผมยืนยัน แต่ว่าผมอยากจะเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งเมื่อกี้ถามว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันมีทั้งขึ้นทั้งลงนั่นคือความนิยมของพรรคแต่ผมอยากจะบอกนี้ครับความเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเข้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราต้องเชื่อมั่นในอุดมการณ์ทางการเมือง ซึ่งถึงแม้ว่าสิ่งที่ผิดนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ผิดนะต่อให้ทุกคนทำเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ผิด สิ่งที่ถูกต่อให้ทุกคนไม่ทำเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ถูก และในเมื่อเราเชื่อว่าอุดมการณ์ทั้ง10ข้อของพรรคประชาธิปัตย์เราเชื่อที่เราพูดกันตลอดกรีดเลือดก็เป็นสีฟ้าเนี่ยมันไม่มีใครหรอกครับเลือดสีฟ้า แต่สีฟ้าที่หมายถึงเนี่ยมันคืออุดมการณ์ทั้ง10ข้อของพรรคประชาธิปัตย์ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกเนี่ยเราก็ต้องยืนหยัดอยู่กับพรรคผมก็ยืนหยัดอยู่กับพรรคมาตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่มีครั้งหนึ่งที่ผมออกไปจากพรรคก็คือวันที่พรรคเนี่ยไม่ได้ทำตามอุดมการณ์ที่พรรคได้ก่อตั้งขึ้นมาแต่ผมครับคล้ายๆท่านอภิสิทธิ์ครับผมออกไปผมก็อยู่บ้านครับไปทำธุรกิจไม่มีพรรคอื่นหรอกครับแล้ววันนี้เราก็อยากจะยืนหยัดว่าความถูกต้องคือสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งรวมไปถึงการตอบคำถามในสิ่งเหล่านี้ว่าเราก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องรับการตรวจสอบและพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดคุณเจษฎามีเด็กมาถามไหมฮะหรือว่ามีใครมาถามเกี่ยวกับประเด็นที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ไหมว่าเรื่องของวิกฤตทางการเมืองที่ท่านอภิสิทธิ์ต้องเจอในอดีตการตัดสินใจยังไม่มีครับแต่ผมว่าพี่เอิร์ธก็ตอบได้ชัดเจนครับว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่เคยหนีความรับผิดชอบอันนี้ได้ถูกการตรวจสอบขึ้นศาลอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็โดนมีการตัดสินว่าไม่ผิดอันนี้ชัดเจนนะครับคือผมก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจนะครับว่ามีการสูญเสียอยู่แล้วก็คิดว่ามันควรจะมีการหาว่าใครควรจะเป็นคนรับผิดชอบจริงๆเพื่อที่จะนำไปสู่การเหมือนกับความยุติธรรมในตรงนั้นครับคือผมเนี่ยก็มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดหัวหน้าเป็นบางครั้งผมก็สิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งทราบนะครับคือท่านก็คุยกับญาติผู้เสียชีวิตตลอดแม้กระทั่งวันนี้นะครับซึ่งก็มีหลายเหตุการณ์ที่ท่านอภิสิทธิ์ก็อยากให้มีการตรวจสอบโดยองค์กรที่เกี่ยวข้องด้วยซ้ำอย่าง2เหตุการณ์ที่ชัดเจนเนี่ยซึ่งผมขออนุญาตตอบนะครับในมุมมองผมก็คือในเรื่องของเหตุการณ์ที่มีการรอบสังหารเสือแดงซึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ต้องมีการตรวจสอบโดยถ้าเกิดมีหลักฐานที่ไปนำเสนอเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบว่าเหตุผลเนี่ยมันไม่มีเหตุผลครับที่รัฐบาลจะไปรอบสังหารเขาเหตุการณ์ที่2ครับก็คือเหตุการณ์ที่วัดปทุมตรงนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบใหม่เพราะว่าถามว่าเราลึกกันง่ายๆนะฮะการชุมนุมยุติแล้วในเมื่อคนจะกลับบ้านแล้วเหตุใดที่รัฐบาลจะไปสลายการชุมนุมซึ่งผมก็ต้องบอกว่าต้องไปตรวจสอบให้ดีว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมอาจจะโตไม่ทันแต่ผมก็ไปอ่านในทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องและผมคิดว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้สูญเสียทุกคนและต้องมีการตรวจสอบและผมก็มั่นใจครับว่าทั้งพรรคประชาธิปัตย์และหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีการหนีการตรวจสอบแน่นอนครับคำถามนี้ที่ทั้งสองท่านตอบคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเราได้ฟังจากปากท่านอภิสิทธิ์เนี่ยหลายต่อหลายโอกาสนะเพราะสื่อหลายสื่อก็สอบถามท่านแบบตรงไปตรงมาเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่วันนี้ผมไม่ถามท่านเพราะผมอยากจะรู้ว่าคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในพรรคของท่านเนี่ยจะตอบประเด็นนี้อย่างไรเพราะท่านสามารถตอบได้ของท่านอยู่แล้วแต่คนอื่นๆที่อยู่ในพรรคถ้าเจอคำถามแบบนี้จะตอบยังไงคุณผู้ชมรับฟังผมไม่ตัดสินนะฮะผมไม่ยืนยันไม่ตัดสินนะแต่คุณผู้ชมลองฟังดูแต่ว่าสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ทราบว่าบทสนทนาที่มันเกิดขึ้นนะกับนิสิตจุฬานะมันคืออะไรนะครับผมทวนสั้นๆแล้วกันครับเป็นบทสนทนาระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับนิสิตจุฬานะฮะคือได้รับความสนใจนะจากผู้คนในสังคมเป็นวงกว้างเนื่องจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมในครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย99ศพบาดเจ็บอีกนับพันนะฮะจากการกระทำโดยเจ้าหน้าที่รัฐในการชุมนุมที่เขาบอกในปี 2553 ก็ถือเป็นบทเรียนและบาดแผลครั้งใหญ่บนหน้าประวัติศาสตร์การเมืองของไทยนะครับที่ยากจะลืมนะฮะเราทำให้คุณอภิสิทธิ์ถูกกล่าวหานะฮะถูกกล่าวหาว่าเป็นนายกมือเปื้อนเลือดเป็นฆาตกร99ศพบ้างแหละสั่งฆ่าคนเสื้อแดงบ้างแหละนะฮะเหตุการณ์สลายม็อบครั้งนั้นน่ะมันก็หลอนจนถึงทุกวันนี้และผมเชื่อว่าท่านอภิสิทธิ์ก็ทราบดีว่าการกลับเข้ามาในครั้งนี้ท่านจะโดนคำถามนี้ประเด็นนี้ตลอดผมถึงบอกว่าถ้าอยากจะฟังว่าท่านพูดยังไงกับประเด็นนี้มีจากที่อื่นเยอะแยะมากมายแล้วท่านพูดมาหลายครั้งแต่ฟังจากคนรุ่นใหม่ฟังจากคนที่จะต้องมาทำงานกับท่านอภิสิทธิ์อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
ว่าเอ๊ะถ้าสมมติเจอคำถามแบบนี้คุณจะตอบ ผ ยัง ม ไง ผมเข้าใจเลยนะครับ คือตัวผมเนี่ยผมก็น่าจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกับคนหลาย ๆ คนที่ถามหัวหน้า หัวหน้าไม่เคยหนีนะครับในการตอบ แล้วก็บางครั้งเนี่ยสิ่งต่างๆยกตัวอย่าง เช่น เหตุการณ์การสลายการชุมนุม ครับ ตัวผมเนี่ยอย่างที่บอกมัน 15 ปีนะครับ ตัวผม ตอนนั้นเนี่ยผมก็มีความเข้าใจผิดหรือเปล่าว่า ผู้เสียชีวิต 99 คนเนี่ยเกิดจากที่อยู่ดีเนี่ยนั่งกันอยู่เฉยๆ อ่า รัฐบาลสั่งทหารไปลุย แล้วก็เข้ามา ซึ่งความจริงเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูจริงๆ มันจะมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มาก ซึ่งตัวเนี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่ท่านหัวหน้าพร้อมตอบ และอธิบายได้ทีละเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าสิ่งที่ต้องรับผิดชอบก็คือพรรคการเมือง แล้วก็ตัวหัวหน้าพรรคและพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ ซึ่งให้ความเป็นธรรมกับท่านอภิสิทธิ์ท่านอภิสิทธิ์อยากจะเสริมอะไรนิดนึงได้นะฮะผมไม่ได้ถึงขนาดว่า ไม่ให้ท่านพูดนะครับ ไม่อยากจะใช้เวลามากเกินไปนะครับ แต่ว่าสั้นๆก็คือว่าผมไม่เคยปฏิเสธกระบวนการตรวจสอบ ครับโอเค นะครับแล้วก็กระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันไปที่ปปชเขาก็สรุป และเขาไม่ได้สรุปว่าจบทุกสิ่งทุกอย่างไม่เลิกพูดกันเรื่องนี้ไม่ใช่ เขาบอกว่าให้ไปไล่ดูไต่สวนดูว่ากรณีการเสียชีวิตแต่ละกรณีเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างไรโดยใครเป็นการปฏิบัติตามหรือขัดคำสั่งหรือเกินกว่าเหตุหรือไม่ตามกฎหมายทุกอย่าง ซึ่งผมก็สนับสนุนให้ทำตรงนี้ต่อ ข้อที่2เนี่ยวันที่มีการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย คนที่มาชี้หน้าด่าผมเนี่ยยกมือให้นิรโทษกรรมผมนะแต่ผมประกาศเลยว่าผมไม่เห็นด้วย ผมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพูดตรงๆเขามาขู่ผมด้วยซ้ำบอกว่าเนี่ยโดนเล่นงานนะคดีเนี้ยแต่ว่าถ้ายกมือให้ในกฎหมายนิรโทษกรรมก็ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ผมก็ไม่เอานะครับ3เนี่ยใช่ครับมีคนบอกว่าศาลเนื่องจากทางรัฐบาลชุดต่อมาเป็นคนฟ้องผมเนี่ยไปฟ้องผิด ผิดศาลแล้วก็ ผิดศาลอะไรต่างๆ ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือการกลั่นแกล้ง ผมฟ้องกลับนะครับ ผมฟ้องกลับแล้วศาลก็ตัดสินว่ากลั่นแกล้ง และศาลก็ยังมีการสรุปเป็นข้อเท็จจริงเบื้องต้น ว่าสิ่งที่ผมพูดยืนยันทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์เนี่ยมันก็เป็นแบบที่ผมพูด ไม่ใช่เป็นแบบที่ผมถูกกล่าวหาครับ อ่ะพูดกันมาพอสมควร แต่ผมมีประโยคหนึ่งที่ผมชอบ แล้วก็เป็นประโยคจะเรียกว่าสุภาษิตจีนก็ได้นะครับ ประโยคนี้บอกว่าเหาหมา不吃回头草ความหมายก็คือว่าม้าดีย่อมไม่หวนกลับไปกินหญ้าเก่า ถ้าจะแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆคือความหมายคือว่า พอเราเดินออกมาจากอะไรแล้วเนี่ยเราจะไม่กลับไปแล้วสมมุติเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ พอเราเดินออกมาแล้ว เราจะไม่ย้อนกลับไปคบกับคนนี้ ผมจะเอามาใช้กับคำถามที่จะถามท่านว่า ท่านจะสื่อสารกับบางคนที่ดูรายการอยู่ และอาจจะมีอุดมการณ์แบบนี้มีความเชื่อแบบนี้ว่าเหาหมาบุตรชื่อหวยโถเฉาก็คือม้าดีย่อมไม่หวนกลับไปกินหญ้าเก่าเนี่ยจะโน้มน้าวเขาอย่างไรว่าเฮ้ยอย่างน้อยกลับมาดูพรรคประชาธิปัตย์หน่อยนะบางคนเขาอาจจะเชื่อในประโยคนี้นะฉันเคยรักเธอมากแหละแต่ฉันเดินออกจากเธอแล้วเปิดโอกาสให้เลยฮะอันนี้เคยยังเป็นคนรุ่นใหม่ เอาคนที่ รุ่นก่อน อยากให้ลองสื่อสารดูว่าคุณจะพูดอะไรกับพวกเขาโบเตอร์ อันแรกผมต้องถามก่อนว่า ตอนนี้ม้าดีไหมครับ ม้าสบายดีไหมครับ ประชาชน ม้าสบายดีไหมครับ หรือตอนนี้เนี่ยผ่านมาเท่าไหร่เนี่ย10 กว่าปีเนี่ยม้าเจ็บป่วย ม้ามีปัญหาแล้วก็เกิดขึ้น ถ้าอย่างนั้นผมใช้สุภาษิตนี้ถอยไป10 ปี 4 รัฐบาลเกือบทุกพรรคนะเกือบทุกพรรคนะรวมทั้งพรรคที่อาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่มีโอกาสเข้าไปทำงานในสภาแล้วก็ไปทำข้อตกลงไปอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับมันก็ใช้ได้กับทุกคนนะครับอันแรกคือต้องบอกว่าถ้าประเทศดีอยู่แล้วผมก็คงไม่กลับมาละครับไม่ต้องกลับมานะครับ2ผมกลับมาครั้งนี้ผมพูดชัดอุดมการณ์ดั้งเดิมกลับมาแต่ผมไม่พาพรรคกลับไปที่เดิมนะไม่งั้น2 คนไม่มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นหญ้าก็ไม่เก่า ม้าก็ไม่ได้ดีนะตอนนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะใช้ได้มั้งกับการจะพยายามมาเปรียบเปรยอะไรที่เกี่ยวกับประชาธิปัตย์กับบ้านเมืองกันตอนนี้ ก็คุณผู้ชมลองคิดดูนะฮะว่าคุณผู้ชมเป็นม้าที่ป่วยอยู่หรือเปล่าณตอนนี้หรือว่าม้าที่ลำบากอยู่หรือเปล่านะครับก็ลองดูฮะผมแค่นึกถึงสุภาษิตนี้แล้วก็ที่ลำบากอยู่เนี่ยเพราะหญ้าที่เพิ่งกินหรือ15 ปีที่แล้วก็จริงนึกจะเสริมแล้วนะ ผมแค่ภาษาจีนผมอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมพอพูดปุ๊บผมนึกถึงเพลงนะฮะ
Only miss the sun when it starts to snow ก็คือแบบเราคิดถึงพระอาทิตย์เมื่อมันเริ่มมีหิมะเป็นเพลงที่ดังมากนะที่เราได้ Oh you know you when you let it go อ่ะก็คือแบบเราต้องคิดถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อกี้ม้าออกไปแล้วใช่ไหมเมื่อเรารู้ว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่อาจจะยังไม่ดีเท่าบ้านของเราเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมพูดตลอดนะครับว่าเคยไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ผมก็จะพูดกับเขาตลอดว่ากลับมาบ้านเราเถอะวันนี้ผมมั่นใจครับว่าพรรคประชาธิปัตย์กลับมาสู่รากเหง้าแห่งอุดมการณ์ที่ก่อตั้งเมื่อปี 2489 แล้วก็สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ถูกต้องและก็อยากจะให้ทุกคนนะครับกลับมานึกถึงพรรคประชาธิปัตย์อย่าปล่อยพรรคประชาธิปัตย์ไปอย่าปล่อยอภิสิทธิ์หลุดมือไปวันนี้ผมเชื่อมั่นครับว่าพรรคประชาธิปัตย์และอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับการเวลาผ่านการตกผลึกมาแล้ว และสามารถที่จะทำให้ม้าตัวนี้แข็งแรงได้อยู่เสมอครับพี่จำจะเสริมอะไรไหม ผมไม่มีอะไรเสริมในประเด็นนี้แล้วครับ อันนี้ผมว่าครบถ้วน โอเค ถ้าไม่มีอะไรเสริม ผมมีของดีจะมอบให้ทั้ง3 ท่าน มาอีกแล้ว ซึ่งเป็นของดีที่ผมเชื่อว่าคุณเอิร์ธเนี่ยรออยู่ เพราะคุณเอิร์ธบอกกับผมว่าเฮ้ยวันนี้มีของให้เราไหมฮะ แต่ผมยืนยันนะท่านอภิสิทธิ์ท่านก็เคยมารายการผมเนี่ยแล้วก็เคยได้รับ ได้ไปแล้ว ใช่ไหม รอบหนึ่ง นี่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ขอยืนยันว่าเป็นมูลค่าที่ไม่เกิน 3,000 บาท แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่ยังมีสแกน QR Code ได้ไหมเพราะว่าหลายท่านบอกว่าอยากได้ เสื้อ ตัวนี้เสื้อถกไม่เถียงนี่ครับ 5th anniversary นะ 5 ปีถกไม่เถียงนะครับใส่แล้วเราจะไปขายข้าวมันไก่กัน นะฮะ นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ มีโอกาสเป็นเจ้าของได้นะครับ since 2021 คือตั้งแต่ปี 2021 นะฮะ next chapter ก็คือตอนนี้เราอยู่บ้านหลังใหม่ของเรานะครับ ช่องวัน 31 นะฮะ ก่อนที่ไปตรงนั้นครับผมขออนุญาตมอบของดี ๆ นะครับท่านครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ อันนี้ของ ขอบคุณครับ เอิร์ธนะครับพี่จำครับ ขออนุญาตครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้คุยกันมานานนะฮะ ขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma นะครับ มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับ เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ ซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ เลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไมบาซินจาก Greater Pharma นะครับหลังจากอมแล้วท่านฮะเราต้องดมกันต่อ นี่ของดีนะของดีครับดมกันต่อเลยนะครับขออนุญาตนะครับพี่จำครับผมครับ อันนี้คือของดีฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะนี่คือสูตรดั้งเดิมขวดสีน้ำเงินนะกระปุกสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็โลโก้เป็นเขาเรียกว่าอะไรแถบสีเหลืองนะครับแต่อ้วยอันโอสถนะฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองเนี่ยมีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะครับอันนี้ได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ต่อกันที่นะฮะ Seagull Electric นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับใช้งานง่ายใน 3 ขั้นตอนนะครับทำได้หลากหลายเมนูเลยนะฮะเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life มาพร้อม8โปรแกรมอัตโนมัติ เพื่อเครื่องดื่มธัญพืช สดใหม่สะอาดเข้มข้นในแบบคุณ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมาก ๆ แล้วครับ อันนี้คือเครื่องทำน้ำเต้าหู้ใช่ไหมฮะ แต่ผมมีนี่ฮะ เครื่องบดสับอาหารแบบไร้สาย ผมไม่แน่ใจว่าท่านพิสิทธิ์ทำอาหารมา ตอนนี้ไม่มีเวลาทำแน่นอนครับ งั้นให้คนที่บ้านช่วยทำนะครับ ขอมอบให้นะฮะจาก Seagull Electric นะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับครับขอบคุณมากนะครับมาต่อกันที่ของดีอีกหนึ่งอย่างนะครับคุณผู้ชมครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ครับอันนี้มาตรฐานสากลครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ได้ด้วยนะฮะนี่ครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับที่อยู่เคียงข้างเราเพราะฉะนั้น ขวดเลย 2 ขวดเลยนะครับจัดเต็มฮะ ขอบคุณครับ เพราะช่วงนี้ต้องหาเสียงเยอะ
เรื่องของเสียงเรื่องของเป็นลมดมแล้วก็เรื่องของท้องเนี่ยฮะอันนี้ของดีเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสนะครับนะขอบคุณนะฮะที่สนับสนุนนะครับผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อทั้งต้มทั้งผัดทั้งแกงทั้งทอดทั้งยำหอมอร่อยได้ทันใจนะฮะต้องรสหนึ่ง number one ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market นะฮะ Foodland ด้วยและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับอ้อ ไม่ถึง 3,000 บาทฮะทั้งหมด รวมกันนะ รวมกันฮะรวมกันรางวัลนี่ฮะขออนุญาตนะครับนี่มีของดีจากรถหนึ่งฮะพี่เอิร์ธครับรบกวนนิดนึงพี่จำโอเคครับขอบคุณครับนี่ฮะของดีจากรถหนึ่งนะครับและคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมรายการอยู่ใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดแนะนำแอปนี้นะครับนี่ชื่อว่าแอปบ้านฮะจากแจมครับแอปค้นหาอสังหานะครับจากเครือ J-Mart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% นะฮะใช้ง่ายนะแอปนี้ใช้ง่ายจริงๆค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับใครกำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านแอปบ้านติดเครื่องไว้เลยนะครับอันนี้คือจากแจมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันอีกนิดนึงฮะคุณผู้ชมครับนี่อันนี้ฮะวันนี้เราพบกับนวัตกรรมใหม่ซึ่งทั้ง 3 ท่านนะฮะก็ได้มองผ่านหน้าจอตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือนวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะฮะเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นี่คือ Facebook นะครับอย่าพลาดนะฮะถ้าคุณสนใจสั่งซื้อนะฮะมี2ขนาดให้เลือกด้วยกัน14 นิ้วกับ16 นิ้วนะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะฮะรับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับ BrainTech Tri Screen นะครับอันนี้ไม่ได้มอบให้ครับท่านครับอันนี้วางไว้ให้เป็นโปรโมชั่น เมื่อกี้นึกว่าจะได้บ้านด้วย เกิน 3,000 บาทแล้วครับท่านฮะอันนี้จะเหนื่อยนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับแต่อันนี้ไม่เกิน 3,000 บาทรวมแล้วไม่เกินแน่นอนถ้าท่านแน่นอนได้เป็นรัฐบาลเราก็จะเห็นนโยบายต่างๆผลักดันโดยพรรคประชาธิปัตย์แต่ถ้าท่านไม่ได้เป็นรัฐบาลถ้าไม่ได้เป็นนะฮะเป็นฝ่ายค้านที่ซักฟอกเลยครับ อันนี้ของดีฮะคุณผู้ชมครับผงซักฟอกมีให้ทั้ง3ท่านนะครับมีทั้ง3ท่านครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพนะครับในร้านค้าชั้นนำมากมายไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps นะฮะดีไซน์สวยห้องน้ำหอมครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับที่ชื่อว่า Thai Detergent นะฮะขอบคุณมากครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยขอบคุณมากนะครับปิดท้ายด้วยนะครับครีมทามือหน่อยแล้วกันไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะชนอโรมาทิกครีมทามือไปที่ Shopee Lazada หรือ TikTok Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับอันนี้เป็นครีมทามือที่ไม่มีน้ำหอมนะฮะเป็นส่วนประกอบของสารสกัดจากธรรมชาติก็คือน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับนี่เป็นแบรนด์ของผมเองฮะชนอโรมาทิกผมขายมาหลายปีนะครับคือในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียรวมถึงคิมพาวเวอร์นะครับผมขายอยู่แล้วหลายปีนะฮะซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติพอผ่านระยะเวลา 2-3 ปีแล้วผมเห็นว่าเฮ้ยชาวต่างชาติให้การยอมรับมีการซื้อซ้ำ repeat customer เยอะมากผมเลยบอกเฮ้ยเรามี SKU อะไรบ้างที่อยากจะให้คนไทยเนี่ยเปิดใจก็คือครีมทามือเพราะมันเข้าใจง่ายถูกต้องไหมครับเพราะผมมีประมาณ50 SKU นะนี่คือ1ใน50 SKU เท่านั้นเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับเกรดบำบัดอยากให้ลองเปิดใจดูนะครับครีมทามือ CHOL ครีมทามือลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับลองเปิดใจกันดูบอกได้เลยนะฮะไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวแล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวด้วยนะครับแหมคุณอภิสิทธิ์ยิ้มหวานบอกไอ้ทินขายเยอะเหลือเกิน มีคุณผู้ชมทักมาบอกว่าคุ้มนะมารายการนี้ อันนี้เหมือนในช่วงปีใหม่นะจริงๆคือเราเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะไม่ใช่แค่ช่วงปีใหม่นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยนะครับอย่างนี้ฮะเรามาดูนิดนึงผลโหวตของเรานะครับเราถามว่าคุณคิดว่าประชาธิปัตย์จะกลับมาผงาดได้หรือไม่ทานผลสรุปคือ 57% บอกว่าได้ไม่ได้อยู่ที่ 31% นะฮะไม่แน่ใจอยู่ที่ 12%
ไม่แน่ใจ 12% นะครับ แต่แน่นอนพรรคประชาธิปัตย์ยังคงต้องทำกันบ้านอีกเยอะต้องทำอะไรอีกเยอะมากมายนะฮะเพื่อที่จะดึงความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีคำพูดบอกว่าดีแต่พูดพรรคประชาธิปัตย์ดีแต่พูดเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ดีแต่พูดเนี่ยมี 2 ความหมาย ฮะ 1. พูดแล้วไม่ทำ ครับ เมื่อกี้ผมก็อธิบายไปแล้วว่าขนาดเจอวิกฤตเนี่ยยังทำทุกอย่างที่พูด 2 ก็คือพูดแล้วก็ไม่รักษาคำพูด ก็คุยกันไปแล้วนี่ครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็อย่าดีแต่ท่องครับ ขอบคุณที่โดเนทเข้ามาด้วยนะฮะคุณ1เดอะวันแล้วมาฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับโดเนทเข้ามานะฮะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ติดตามถกไม่เถียงนะฮะทางช่องวัน31ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 15:45 นาทีจนถึง 16:30 นาทีแล้วก็ต่อกันในออนไลน์นะครับใน YouTube ของ Tero Digital นะฮะรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงอย่างต่อเนื่องวันนี้เข้าใจว่ามีเหตุบางประการที่ทำให้สะดุดนิดนึงนะฮะในช่วงของออนไลน์ต้องขออภัยด้วยนะครับจะพัฒนาพวกเราวันแรกน้องๆไม่มีด่าน้องๆผมทำงานหนักทุกคนจริงๆฮะให้มันเกิดสิ่งนี้ณวันนี้เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมและอย่าลืมนะครับวันที่8 กุมภาพันธ์นั่นคือวันชี้ชะตาประเทศไทยด้วยปากกาในมือของประชาชนคนไทยทุกคนวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากครับขอบคุณท่านอภิสิทธิ์ครับ ขอบคุณครับ บุษกรครับของเจษฎานะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ